นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับทางช่องวัน31กับผมทินโชค กมลกิจครับคุณผู้ชมต่อเนื่องการถกในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเมื่อวานเดือดเลยนะฮะในรายการถกไม่เถียงเนื่องจากว่ามีการโฟนอินจากท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยก็บอกว่าเป็นคนสนิทบางคนก็ใช้ว่าเป็นอดีตคนสนิทเอาละอดีตคนสนิทของใครของบิ๊กโจ๊กท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาแฉและพูด2เรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนในรายการถกไม่เถียงเป็นที่แรกเมื่อวานนี้นะครับ2เรื่องแบบแสบสันเลยนะฮะทิ้งท้ายไว้หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของตำรวจ200กว่านายนะที่มีการถูกกล่าวหาจะมีการเชื่อมโยงกับพิมพ์วิไลเกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันต่างๆมีการจ่ายสวยมีเส้นเงินต่างๆนะครับโดยนะฮะท่านหนึ่งนะครับคือคุณภาคภูมินะฮะก็ท้าดีเบตกับคุณพิมพ์วิไลและคุณอู๊ดด้วยนะครับบอกว่าคุณมาดีเบตกับผมได้เลยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยข้อมูลที่คุณให้เนี่ยเหมือนมีการสร้างหลักฐานเท็จหรือไม่นั่นคือประเด็นแรกส่วนประเด็นที่2เกี่ยวกับเรื่องของมินนี่ครับก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนถกไม่เถียงที่แรกเมื่อวานนี้นะคุณภาคภูมิก็พูดชัดเจนว่าการพบมินนี่เป็นการพบผ่านท่านบิ๊กโจ๊กนะครับเขาไม่ได้เป็นคนพาไปเจอนะฮะหมายถึงว่าท่านภาคภูมิไม่ได้เป็นคนพามินนี่ไปเจอแต่เป็นท่านบิ๊กโจ๊กตั้งหากที่เจอมินนี่ก่อนความสัมพันธ์มันลึกลับซับซ้อนยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับแต่แน่นอนวันนี้เราขยายความกันต่อเพราะเรื่องนี้สังคมก็ยังคาใจอยู่เพราะว่าทำบวชไปเมื่อวานนี้สังคมส่วนใหญ่ที่ดูในรายการเมื่อวานนี้นะครับก็ยังเชื่อมั่นในตัวท่านรองสุรเชษฐ์หักพานวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากรองเจรตำรวจแห่งชาติและในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณครับสวัสดีครับท่านครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับคุณผู้ชมอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับและเรื่องของตำรวจนะฮะท่านผู้นี้มีประสบการณ์มากมายเช่นเดียวกันแล้วก็ต้องถือว่าเป็นรุ่นพี่ของท่านไตรรงค์นะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับสวัสดีครับท่านผู้การแต้มนะครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับในประเด็นเรื่องของคดีความต่างๆเท่าที่ท่านไตรรงค์จะสามารถพูดได้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะฮะอะไรที่เปิดเผยไม่ได้นี่ผมเข้าใจและคุณผู้ชมต้องเข้าใจท่านด้วยในเวลาเดียวกันส่วนเรื่องของการวิเคราะห์แน่นอนท่านผู้การแต้มเป็นอดีตตำรวจแล้วนะเกษียณมาแล้วเพราะฉะนั้นจะวิเคราะห์นะฮะได้มากในเรื่องของเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเริ่มต้นที่ท่านไตรรงค์ก่อนนะครับอันนี้เป็นหมัดน็อกท่านบิ๊กโจ๊กเลยหรือเปล่าฮะทั้งหมดทั้งมวลที่ออกมาแถลงข่าวใหญ่โตเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศเลยนะครับครับผมเรียนอย่างนี้นะครับจริงๆนะครับไม่อยากมองให้ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องการที่จะมาน็อกบิ๊กโจ๊กนะครับคงไม่เกี่ยวกันมันเป็นการปฏิบัติงานตามปกติของเจ้าที่ตำรวจนะครับเมื่อมีบุคคลใดเนี่ยเข้ามากล่าวหานะครับว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นมีการนำพยานหลักฐานมาให้นะครับเราก็ต้องดำเนินการสืบสวนตรวจสอบนะครับจนรับฟังได้ว่าพยานหลักฐานที่เอามาให้หรือคำกล่าวหานั้นน่ะมันสอดคล้องต้องกันนะครับเพียงพอที่จะเชื่อถือได้จึงจะนำไปสู่การสอบสวนดำเนินคดีครับและครั้งนี้คือแน่นอนฮะท่านรองสุรเชษฐ์นี่คือโดนคดีหลายคดีอยู่แล้วนะครับซึ่งเยอะแยะมากมายแต่ทำไมคดีนี้ถึงจะต้องเอามาแถลงข่าวใหญ่โตเมื่อวานนี้ครับท่านไตรรงค์ผมเรียนนะครับว่าต้องยอมรับว่าคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระนะครับแล้วก็หลังจากที่มีการตรวจค้นนะครับจากการที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนให้ความสนใจจำนวนมากหลังจากนั้นนะครับก็มีข่าวออกมาจากแหล่งข่าวต่างๆทั้งแหล่งข่าวที่เป็นแหล่งข่าวกระแสเปิดที่ถูกต้องกับแหล่งข่าวที่เราเรียกกันว่าพวกเพจหรือเว็บอวตารนะครับมีข้อมูลที่ทำให้พี่น้องประชาชนสับสนในข้อเท็จจริงนะครับเมื่อมีการสอบสวนจนกระทั่งทางคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยนำสำนวนส่งให้กับปปชแล้วนะครับทางตำรวจชาติก็เห็นว่าควรที่จะต้องแถลงข่าวนะครับอันสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยซึ่งสนใจข่าวนี้จำนวนมากได้รับทราบข้อเท็จจริงอันจะเป็นการยุติความสับสนในการรับฟังข้อมูลนะครับที่ท่านอาจจะได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวหรือแหล่งที่เราเรียกว่าพวกอวตารหรืออะไรก็ตามนะครับ
ท่านจะได้รับฟังข้อมูลอย่างเป็นทางการจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ทนายความของท่านบิ๊กโจ๊กก็เหมือนออกมาพูดบอกเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยจริงๆก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยทำไมตำรวจต้องเอาข้อมูลต่างๆ ออกมาพูดเปิดเผยแบบนี้มันผิดนะ ไม่หรอกครับ มันไม่ควรนะไม่ใช่ผิดมันไม่ควรนะ ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ย ฮะ กระแสข่าวเนี่ยไปไวด้วยสื่อสังคมออนไลน์ ครับ นะครับถ้าทางหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ไม่สื่อสารนะครับให้พี่น้องประชาชนเข้าใจเนี่ยอาจจะเกิดความวุ่นวายนะครับความไม่สงบเรียบร้อยก็ได้ ครับ นะครับว่าหรืออาจจะมีการนำไปสู่การสร้างข่าวเท็จนะครับหรือเฟกนิวนะจนกระทั่งเกิดความไม่เชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นะค ครับ รับก่อนที่ผมจะไปที่ท่านรองแต้มนะครับ อีกคำถามหนึ่งสังคมมองว่านี่คือการรุมกินโต๊ะ หมายถึงว่าเอาละมีความขัดแย้งกันภายในองค์กรตำรวจแหละนะครับเขาเนี่ยเป็นโอกาสที่จะเล่นงานบิ๊กโจ๊กจากทุกภาคส่วน ผมเรียน จะตอบยังไงครับ ผมตอบอย่างนี้เลยครับว่าประเด็นเนี้ยมันมาจากการกระทำความผิดอาญา มันไม่ใช่ความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฮะ แต่ผมเรียนนะฮะว่าในการต่อสู้ในคดีอาญาเนี่ย ครับ ผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะพูดอะไรก็ได้ กฎหมายให้สิทธิ์ อืม คำว่าจะพูดอะไรก็ได้เนี่ยเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดคือ ฮะ โกหกก็ได้นะ ครับ ข้อมูลว่าความขัดแย้งเนี่ยมาจากฝั่งผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาญา คือฝั่งของท่านรองโจ๊กนะครับ เป็นการพูดมาตลอด นี่คือข้อต่อสู้ในคดีอาญาของท่าน ต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังนะครับ ว่าตอนเนี้ยกลุ่มของผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยคือท่านรองโจ๊กเนี่ยพูดประเด็นนี้ออกมา นี่คือประเด็นหนึ่งที่ใช้ในการต่อสู้คดีอาญาของท่านนะครับ ไม่ใช่ความขัดแย้งในองค์กร ผมถามว่าเว็บพนันนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บเบ็ดฟริกรอยัลนะครับหรือเว็บ BNK ของคุณพิมพ์วิไลที่ในที่สุดเว็บเนี้ยมีการขออนุมัติออกหมายจับต่อศาลอาญานะครับศาลอาญากรุงเทพใต้ ครับ เดี๋ยวแก้ไขฮะศาลอาญา ฮะ นะครับเว็บ BNK เนี่ยศาลอาญา ครับ นะครับแล้วก็ท่านบิ๊กโจ๊กก็ถูกออกหมายจับนะครับหรือคดีที่ท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกร้องทุกข์กล่าวโทษกลุ่มพนักงานปปชนะครับที่ร่วมกันตกแต่งบัญชีทรัพย์สินให้ท่านรองโจ๊กเนี่ยถูกร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับว่ามีการไปอ้างว่าท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปแนะนำเป็นนายหน้าในการแนะนำให้เซียนพระไปซื้อพระจากอดีตท่านผู้ว่า ครับ อดีตท่านผู้ว่าออกมาพูดชัดเจนในหลายครั้ง ครับ นะครับตลอดจนการให้ปากคำกับเจ้าที่ปปชเองด้วย ว่าไม่เคยรู้จักบิ๊กโจ๊ก โอเค ไม่เคยขายพระจำนวนมากนะครับให้กับเซียนพระที่ต่อมาอ้างว่าเอาเงินค่าหน้าเป็นเงินเกือบ10 ล้านบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไปให้กับบิ๊กโจ๊กหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็ไปซื้อปืน แล้วก็ไปชี้แจงในบัญชีทรัพย์สิน ครับ ซึ่งเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยผมเรียนว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันเกิดจากข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงนะครับไม่ใช่เรื่องที่มีการสร้างขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการกลั่นแกล้งกัน แต่คำว่ากลั่นแกล้งเนี่ยเป็นฝั่งผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยพูดออกมา เพื่อใช้ในการต่อสู้คดี มันก็ลักษณะเดียวกันกับวิธีการต่อสู้คดีของกลุ่มผู้ต้องหาทั่วไปที่ใช้กันก็คือ1ก็พูดประเด็นที่ตัวเองคิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้คดี2ก็คือการร้องหรือฟ้องแก้เกี้ยวนะครับอันนี้เป็นวิธีการต่อสู้คดีธรรมดา ท่านครับมีการดีลกับท่านภาคภูมิหรือเปล่าฮะว่าเข้ามาแบบนี้แล้วท่านภาคภูมิจะถูกกันออกไป คุณจะไม่โดนถูกดำเนินคดีนี่คือคำถามนะฮะ ครับ ผมให้ท่านได้ไต่ตองคิดในประเด็นนี้ แต่ผมจะตัดภาพมาที่ท่านรองแต้มก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาถาม ครับ เพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับว่าสรุปแล้วมีการดีลหรือไม่นะครับแน่นอนท่านภาคภูมิเมื่อวานนี้ก็บอกว่าไม่มีดีลแต่ในมุมของตัวผมถามเลยนะฮะว่าจะมีดีลหรือเปล่า ท่านผู้การแต้มมองเหตุการณ์ปรากฏการณ์ครั้งนี้ นี่เป็นการเพราะมีคุณผู้ชมบางท่านพิมพ์เข้ามานะเฮ้ยรุมโจ๊กนี่หว่าคำถามเดียวฮะว่า เอางี้ก่อน ผู้การแต้มมองยังไง นี่ ผ คื ม อ ถามว่าเราจะลุมทำไม อ่า เพราะการสอบสวนของตำรวจเนี่ยมันมีเป็นระบบการสอบสวนตามกฎหมาย ถามว่าถ้าไม่มีการกระทำความผิด ครับ ใครจะไปสอบสวนเขา จะไปดำเนินคดีกับเขา เหมือนผมเนี่ยกับพี่ทินเนี่ยไม่เคยกระทำความผิดตำรวจจะมาจับผมไหมไม่มีงั้นแสดงว่าถ้าเกิดผมมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือในการกระทำความผิด ครับ ตำรวจเขาจึงต้องมาดำเนินการ จะดำเนินการโดยวิธีการไหนก็แล้วแต่ แต่มันต้องมีมูลเหตุเขาเรียกว่าสารตั้งต้น ฮะ ถ้าเราไม่มีสารตั้งต้น ฮะ ไม่มีใครกระทำอะไรเราได้หรอก เหมือนเวลามีเหตุฆ่ากันตายตำรวจจะดูที่เกิดเหตุดู2 อย่างอะไรกันสาเหตุการตาย ครับ และมูลเหตุแรงจูงใจทำให้เกิดตาย ดังนั้นเราก็ต้องไปดูว่าคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันมีจริงไหม
อ้าวบิ๊กโจ๊กมีเรื่องเกี่ยวกับตำรวจศาลออกหมายจับเรื่องเกี่ยวข้องกับเว็บพนันผมถามถ้าบิ๊กโจ๊กไม่มีส่วนเกี่ยวข้องศาลจะออกหมายจับทำไมตำรวจจะดำเนินคดีไปแสดงว่าต้องมีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหมส่วนละเราเกี่ยวข้องแล้วคุณจะสู้คดียังไงว่าไปดังนั้นเราต้องไปดูปฐมบทและศาลตั้งต้นว่าคุณเกี่ยวข้องไหมถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่มีหลักฐานมาเกี่ยวข้องใครจะไปกลั่นแกล้งคุณคุณต้องถือตัวนี้ก่อนเอาละถ้าเมื่อเวลามีการคุณถูกดำเนินคดี คุณก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้แต่คุณต้องไปดูผมยกตัวอย่างคดีนี้ผมไม่ได้สอบสวนหรอกถ้าผมสอบสวนเนี่ยผมจะพูดแบบเดียวกับที่ตำรวจพูดหรือพนักงานสอบสวนผมถามว่าบิ๊กโจ๊กถูกแจ้งข้อหาว่าเกี่ยวพันกับเว็บพนันมินี่ใช่ไหมBNK ที่สน.ตะปูนใช่ไหมมีแจ้งข้อหาว่าสมคบกันฟอกเงินใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ในอำนาจของตำรวจผมถามว่ามีโทษเท่าไหร่5 ปี5 ปี แต่ปรากฏในกลุ่มลูกน้องคนเนี่ยมาแจ้งความดำเนินคดีกับลูกน้องในกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยว่าปฏิบัติไม่ชอบเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งโทษอันนี้ประหารชีวิตนะแล้วถ้าเกิดผิดเนี่ยบิ๊กโจ๊กผิดด้วยนะเพราะมันเกี่ยวข้องแล้วผมถามว่าสามัญสำนึกของคนทั่วไปแฟนคลับคุณน่ะคุณเห็นไหมว่าบิ๊กโจ๊กอยากจะไปถูกประหารชีวิตเหลือเกินโอเคเอาอย่างนี้อธิบายสิ่งที่ท่านรองตั้งเมื่อสักครู่นี้คือสารตั้งต้นของอันนี้มันคือคดีของการฟอกเงินซึ่งมันเป็นอำนาจของตำรวจใช่สน.เตาปูนซึ่งโทษสูงสุดก็คือ5 ปีถูกต้องไหมครับแต่ไปมามีลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเองคนสนิทเนี่ยไปแจ้งในกลุ่มเขาเนี่ยในกลุ่มกันเองเนี่ยเพื่อให้คดีไปอยู่ปปชแทนเอาแล้วผมถามว่าแล้วโทษของปปชถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยประหารชีวิตคือประหารชีวิต149เรียกรับผลประโยชน์ประหารชีวิตรองแต้มก็เลยถามว่าแล้วบิ๊กโจ๊กจะจากคดีแค่5 ปีเอาตัวเองไปเสี่ยงกับประหารชีวิตทำไมแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าปปชหรือศาลจะตัดสินยังไงโอเคอ้าวแล้วผมถามว่าและแสดงว่าการที่บิ๊กโจ๊กจะเอาสำนวนไปเนี่ยมี2 อย่างเราพูดในแง่ดีบิ๊กโจ๊กอาจจะมองว่าถ้าสำนวนอยู่กับตำรวจอาจจะไม่รับความเป็นธรรมอันนี้เป็นหลักตรรกะเพราะว่าเขาก็พูดอย่างนี้มาตลอดว่าโดนกลั่นแกล้งบ้างแหละด้วยความเคารพท่านไตรรงค์นะฮะโดนกลั่นแกล้งบ้างแหละคนไม่ชอบขี้หน้าเขาแหละผลงานโดดเด่นแล้วก็มันไส้กันมาแหละอันที่2เขามองว่าถ้าสำนวนไปปปชเนี่ยเขาวิ่งเต้นได้ไหมปปชช่วยเหลือเขาไหมเอาละเราก็ไม่รู้ว่าปปชจะวิ่งเต้นได้หรือช่วยเหลือได้หรือเปล่าเราไม่รู้แต่สิ่งที่ปรากฏมีการให้ทองคำเนี่ยมันบ่งบอกไหมมันบ่งบอกไหมว่าไปสำนวนปปชแล้วจะมีการช่วยเหลือกันได้ไปดูอีกผมไม่รู้อะคดีไตรรงค์ท่านทำอยู่ไปดูที่ว่าคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยที่ไปอยู่ปปชเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปอะไรบ้างมันมีการช่วยเหลือกันไหมโอเคมาถึงประเด็นนี้ดีนะครับท่านรองแต้มพูดมาคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมถ้าติดตามข่าวสารโดยเฉพาะแฟนๆของท่านบิ๊กโจ๊กนะครับก็จะทราบดีว่าจะมีการพูดเสมอโดยท่านบิ๊กโจ๊กในรายการถกไม่เถียงท่านก็เคยพูดว่าทำไมคดีของท่านเนี่ยไปเร็วเหลือเกินแล้วทำไมของคดีของบิ๊กต่อนะฮะด้วยความเคารพท่านต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับว่าทำไมไปช้าเหลือเกินถูกต้องไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดออกมาตลอดท่านไตรรงค์พูดแต่เดี๋ยวผมจะถามประเด็นนี้ว่าให้สังเกตเห็นว่าที่บอกว่าทำไมบิ๊กโจ๊กอยากเอาสำนวนไปปปชมันบ่งบอกให้เห็นมันมีอะไรการเชื่อมโยงในการให้ทองไงเพราะถ้าผมถามว่าอยู่ดีๆไม่มีคดีผมจะให้ทองเขาทำไมแสดงการให้ทองมันต้องมีอะไรไหมมีข้อต่อรองไหมมีการขอให้ช่วยเหลือไหมผมไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่านะนี่ผมพูดตามเนื้อข่าวนะเป็นเรื่องข่าวก็แสดงว่ามันมีการเชื่อมโยงใช่ไหมว่าอยากให้สำนวนไปปปชแล้วก็ต้องไปดูอีกถ้าผมเป็นงานสืบสวนผมก็ต้องไปดูอีกก็ไปดูที่ว่าทำไมต้องไปอยู่ปปชแล้วมีการให้ทองกันแล้วไปดูที่ว่าคดีทุกคดีของพี่โจ๊กอยู่ในมือใครถ้าไปอยู่ของท่านเอกวิทย์คนก็จะมองได้อีกก็นี่ไงถึงอยากจะไปอยู่คนนี้แล้วคนนี้ต้องทำแล้วก็ไปดูที่ทุกคดีเนี่ยท่านเอกวิทย์ทำอะไรมากถ้าผมเป็นปปชนะผมจะลื้อสำนวนทั้งหมดเลยเพราะผมเนี่ยเป็นหน้าสวนรู้เลยการสอบสวนนี่ช่วยผู้ต้องหาหรือไม่โอเคคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะอย่างนี้ไม่ชัดเจนอันนี้คือมุมมองของท่านรองแต้มนะครับคุณผู้ชมครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่ามีการดีลกับท่านภาคภูมิหรือเปล่ากับการที่เขาเอามาเปิดเผยเอาข้อมูลให้กับตำรวจในครั้งนี้ข้อที่1ข้อที่2เขาพร้อมที่จะรับแรงกระแทกต่างๆใช่หรือไม่ท่านภาคภูมิเนี่ยเพราะเขารู้ว่าถ้าสมมติเขาออกมาเปิดคดีเก่าๆหรือคดีที่อาจจะพัวพันมันอาจจะโดนตัวเขาด้วยนะคนที่
อยู่ดีๆไม่ว่าดีแล้วก็เอาทุกอย่างมามอบให้เสี่ยงกับที่ตัวเองต้องโดนคุกโดนตารางด้วยเนี่ยถ้าไม่มีการดีลเนี่ยเขาจะกล้าหรือเปล่านี่คือคำถามที่ถามท่านไตรรงค์พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AIสนับสนุนโดยยาธาตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับกันต่อนะครับถกวิเทียนในช่วงนี้ยังอยู่กับท่านไตรรงค์นะฮะท่านรองเจรตำรวจแห่งชาตินะครับในฐานะที่ท่านได้ถูกแต่งตั้งเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเลยเนาะเพิ่งล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ณตอนนี้อยากให้ไปโหวตใน YouTube นะครับเราถามว่าลูกน้องเก่าแฉบิ๊กโจ๊กหมดเปลือกคุณเชื่อหรือไม่เข้าไปโหวตกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาดูในตอนท้ายรายการว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรแต่แน่นอนประเด็นสำคัญก็คือว่าคุณภาคภูมินะฮะก็คือคนที่ออกมาเป็นลูกน้องคุณบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาเปิดเผยออกมาให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยผมถามแบบตรงไปตรงมาเลยต้องมีการดีลกันหรือเปล่าถึงกล้าออกมาขนาดนี้เพราะสุดท้ายออกมาแฉขนาดนี้ออกมาพูดขนาดนี้ตัวเขาเองอาจจะโดนคดีด้วยนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการติดสินบนหรือเปล่าครับก็ยืนยันนะครับว่าการเจรจาต่อรองกันเนี่ยไม่มีเด็ดขาดนะครับในเรื่องที่ทางพันเอกภาคภูมิเนี่ยนะครับมาพบกับเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนนะครับแล้วก็ต่อมาร้องทุกข์ดำเนินคดีกล่าวโทษดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำความผิดในการเรียกและรับสินบนในครั้งนี้นะครับเป็นความสมัครใจของท่านพันเอกภาคภูมิเองผมต้องเรียนว่าที่มาที่ไปในคดีนี้ไม่ใช่ว่าเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยไปทำการสืบสวนจากข้อมูลเบาะแสแล้วไปพบพยานหลักฐานแล้วถึงไปเชิญตัวท่านรองภาคภูมิมาเพราะไปทราบว่าท่านรองภาคภูมิอยู่ในกระบวนการติดสินบนไม่ใช่นะครับเรื่องนี้ที่มาเลยเนี่ยคือท่านรองภาคภูมินะครับเดินมาพบเจ้าที่ตำรวจเองพร้อมพยานหลักฐานและให้การกับเจ้าที่ตำรวจแต่เมื่อมาพบเนี่ยถามว่าเจ้าที่ตำรวจเชื่อเลยไหมไม่ครับเรามีการสืบสวนตรวจสอบว่าจากข้อมูลและคำให้การที่ท่านรองภาคภูมิเนี่ยเข้ามากล่าวหาผู้ที่ให้และรับสินบนทองคำแท่งในครั้งนี้มีมูลความจริงอย่างไรบ้างได้มีการตรวจสอบข้อมูลตามพยานหลักฐานให้มาซึ่งตอนนี้ทราบกันแล้วว่าเป็นคลิปวิดีโอนะครับคลิปเสียงจำนวนหลายคลิปเลยเนี่ยนะครับทำการตรวจสอบแล้วพบว่าข้อมูลเนี่ยมันสอดคล้องต้องกันกับคำให้การของท่านรองภาคภูมิสอดคล้องต้องกันกับพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายที่นำมามอบให้เจ้าที่ตำรวจนะครับจึงได้นำไปสู่การไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดโดยท่านรองภาคภูมิเนี่ยเป็นผู้กล่าวหาร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเพราะฉะนั้นยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่มีการต่อรองนะครับเพราะฉะนั้นท่านภาคภูมิก็ถือว่าเป็นผู้
กล่าวหาถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องครับ เป็นผู้กล่าวหาอยู่นะฮะ เป็นผู้กล่าวหาอยู่ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าท่านรองภาคภูมิเนี่ยเป็นผู้ที่นำพยานหลักฐานเข้ามาให้กับเจ้าที่ตำรวจ ไม่ใช่ ฝ่ายสืบสวน ตำรวจไปสืบมา ไม่ใช่ ท่าน ค ร รั อบ งภาคภูมิเกี่ยวข้องแล้วเรียก ถูกต้อง มา ครับไม่ใช่ว่าตำรวจไปสืบว่าเอ๊ะมันมีการติดสินบนทองคำแท่ง ไม่ใช่อย่างนั้น ให้กับองค์กรอิสระไม่ใช่ครับ แต่ตัว ท่าน ท่าน ร เอ อง ง ภาคภูมิเนี่ยเดินเข้ามาพร้อมพยานหลักฐานทั้งหมด และท่านเป็นต้องประสานตำรวจด้วยว่าเป็นตัวเปิดคดี แต่ถ้าอย่างนี้คือเขาก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการติด ผม สิ เรี น ยน บนด้วยหรือเปล่าเพราะว่าภาพก็ชัดเจนว่าท่านรองภาคภูมิเป็นคนเอาทองไปให้ อ่า คือตั้งแต่ต้นจนจบท่านอยู่ในกระบวนการด้วย เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของติดสินบนสิ คำให้การของท่านนะค ครั รับบ ในฐานะผู้กล่าวหา ครับ ท่านยืนยันว่าท่านเนี่ยรับทราบครั้งแรกคือได้รับโทรศัพท์จากท่านรองโจ๊ก อืม สั่งการให้ท่านไปพบ อืม ในวันที่จะให้ไปรับทอง ครับ นะครับ คือผมขออนุญาตไม่ระบุวันแล้วกัน ไม่เป็นไร นะครับ ก็คือสั่งมาว่าเอ๊ะวันเนี้ยหนึ่ง อืม นายภาคภูมิเข้ามาพบหน่อย อืม ท่านเข้าไปพบเนี่ย ครับ ท่านก็ยังไม่ทราบเลยว่าเรียกมาพบเรื่องอะไร ครับ มาถึงก็เรียกให้คนเอาทองคำแท่งมาให้ ครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนะจุดนัดหมาย ซึ่งต่อมาก็ทราบว่าคือสมาคมชาวปากใต้ ครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้สมมอบทองให้กับบุคคลคนหนึ่ง อือฮึ นะครับเขาเพิ่งไปทราบวันนั้น แล้วเขาก็ไม่ทราบด้วยว่าส่งมอบทองเรื่องอะไร อันนี้คือคำให้การของท่านภาคภูมินะครับซึ่งถามว่าตำรวจฟังแล้วเชื่อหรือเปล่า ก็รับฟังไว้ก่อนนะครับ และก็หลังจากนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้น ก็มีการเดินทางไปที่สมาคมชาวปากใต้ ครับ และก็มีบุคคลมารับทองจริง ๆนะครับ ตามที่ปรากฏในการแถลงข่าว อ่าฮะ นะครับว่ามีการมารับทองจริง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเมื่อเจ้าที่ตำรวจได้รับฟังเนี่ยเราก็ตรวจสอบพยานทันทีนะครับ เรามีการสืบสวนทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อม และเราตรวจสอบความต่อเนื่องนะครับของข้อมูลในคลิปต่าง อือฮึ ๆ ก็พบอย่างที่ผมเรียนนะฮะพบว่ามีความสอดคล้องต้องกัน พอรับฟังได้นะครับว่าท่านพลเอกภาคภูมิเนี่ยครั้งแรกเนี่ยในคลิปที่เราฟังเนี่ยท่านน่าจะไม่รู้ทราบเหตุจริง ๆ ท่านไม่อยู่ในกระบวนการที่มีการต่อรองเพื่อจะให้สินบนทองคำแท่งนะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่เราพบคลิปวิดีโอคลิปเสียงสำคัญเลยเนี่ยก็คือมันมีลักษณะที่มีการพูดโน้มน้าวให้ท่านรองภาคภูมิเนี่ยนะครับ รับว่าเป็นเจ้าของทองซะเอง อืม จากที่ครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่เลย อือฮึ ไม่ได้พูดเลยว่าเป็นทองท่านภาคภูมิ อือฮึ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเอาไปกดดันกับผู้ที่รับทองคำแท่งไปแล้ว โดยอ้างว่าเอ้ยคุณต้องบอกเป็นทองคุณนะ อืม โดยก็เหมือนจะชักจูงใจ ครับ นะครับว่าให้คุณต้องพูดอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะไปต่อรองไปบี้เขาได้งั้นแล้วกันไปข่มขู่ไปแบล็กเมย์เขาได้นะครับท่านรองภาคภูมิเขารู้แล้วว่าเขาถูกวางงานให้เป็นแพะอีกแล้ว อืม เขากำลังถูกวางงานให้เป็นแพะ อืม นะครับ อืม ซึ่งตรงเนี้ยผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเคยถูกวางงานให้เป็นแพะมาก่อนหน้านี้แล้ว โอเค นะในเรื่องหนึ่งซึ่งเขาอาจจะให้สัมภาษณ์กับคุณทิมไป โอ แล้ เค วก็ได้ ผมไม่ได้ฟังเมื่อวาน อ่ะ ในครั้งเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาจะเป็นแพะแล้ว เขาก็เลยไปปรึกษาครอบครัวเขาโดยเฉพาะบุพการีของเขาคือคุณพ่อ คุณพ่อบอกถึงเวลาแล้ว ไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นแพะแน่นอน อืม เพราะถ้าคลิปนี้หลุดนะครับ อืม แล้วเป็นไปอย่างที่เขาวางแผนไว้ เขาก็จะพูดว่าคุณเป็นคนติดสินบนเอง เพราะนั่นคือสิ่งที่ปรากฏในพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มา นี่คือมูลเหตุสำคัญที่เขาต้องเอาพยานหลักฐานมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็พิจารณานะครับให้ทางพนักงานสอบสวนพิจารณาว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเรียนว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่า ฮะ มันมีแนวทางในการดำเนินการในเรื่องนี้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา ศาลฎีกา เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการจะพิจารณาว่าผู้ใดมีส่วนร่วมกระทำความผิด โดยเฉพาะในเรื่องการติดสินบนเนี่ยนะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาชัดเจน จะต้องรู้ตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะความผิดเรื่องติดสินบนตามกฎหมายไทยเนี่ยถือว่าความผิดสำเร็จเนี่ยนะครับในฝั่งผู้ที่จะให้ทองคำแท่งนะครับสำเร็จตั้งแต่คุยว่าจะให้แล้ว อืม ตกลงว่าจะให้แล้วทางนู้นตกลงว่าจะรับ ถือว่าความ อัน ผิ นี้ ด คือ สำเร็จ อันนี้คือ ความผิดสำเร็จโดยที่ยังไม่ต้องมีการส่งมอบของ อือฮึ นะครับคือยังไม่ต้องมีการส่งมอบทองคำแท่ง อันนี้เทียบเคียงจากแนวคำพิพากษาฎีกา โอเค เขาบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดสำเร็จไปหมดแล้ว ภาคภูมิเนี่ยมีหน้าที่เป็นสมุนแมสเซนเจอร์เท่านั้นเองนำสิ่งของไปส่ง โอเค งั้นผมสรุปอย่างนี้ความหมายท่านตรงกำลังจะบอกว่า มีการพูดผู้ให้กับผู้รับตกลงกันแล้ว คุยกันไปแล้ว นี่คือความผิดสำเร็จแล้ว ใช่ครับ แต่ท่านภาคภูมิ ถูกเรียก ท่านก็ เข้ามา บอกว่าอยู่ตรงกลาง ถูกเรียก ไม่ได้อยู่ เข้ามา แล้วท่านมั่นใจได้ไงว่าท่านภาคภูมิไม่ได้อยู่ในกระบวนการตั้งแต่ตอนต้นว่าเฮ้ยรับทราบด้วยกันร่วมกันและนำมามอบให้ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าจากการสอบสวนเนี่ยเรามีพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ท่านรองภาคภูมิเนี่ย โอเค หนึ่ง
คลิปวิดีโอก่อนคลิปวิดีโอในการสมมอบทองเนี่ยท่านมีพยานบุคคลด้วยว่ามีผู้สั่งการให้ทำการบันทึกท่านไม่ได้อยากจะบันทึกด้วยตัวท่านเองนะอันนี้ท่านมีพยานบุคคลซึ่งเราก็ไปทำการสอบสวนไปแล้วทำการสืบสวนไปแล้วนะครับแล้วก็ให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนไปด้วย โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีประจักษ์พยานแวดล้อมนะครับส่วนพนักงานสอบสวนเนี่ยใช้ดุลพินิจเสร็จแล้วเนี่ยคดีเนี้ยเนื่องจากเป็นคดีที่เป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ มันยังไม่ได้จบเด็ดขาดใช่ไหมครับมันต้องไปที่ปปชนะครับเพราะฉะนั้นปปชก็จะพิจารณาเองว่ามีความเห็นแบบเดียวกันกับพนักงานสอบสวนไหมแต่พนักงานสอบสวนเนี่ยแน่นอนที่สุด ผมถามว่าคดีนี้ถ้าท่านภาคภูมิไม่เอาพยานหลักฐานเข้ามาเนี่ยจะมีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้ไหมและโดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับการติดสินบนเนี่ยพยานหลักฐานหายากมากครับถ้าไม่ใช่คนที่รับรู้หรือคนที่ใกล้ชิดหรือเกี่ยวข้องนะครับจะร่วมผิดหรือไม่ร่วมผิดไม่รู้ แต่ต้องเป็นคนในกลุ่มแน่ๆถึงจะร่วมรู้ถึงการกระทำความผิดครั้งนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องรับฟังพยานหลักฐานจากคนที่อยู่ในวงในเนี่ยเอาออกมาให้นะครับแต่เราต้องพิจารณาว่ามันรับฟังได้ไหมมันน่าเชื่อถือไหมนะค ป รับ ปชตอนนี้อยู่ที่ปปช ใช่ครับ ไหมครับ ปปชก็ต้องไปพิจารณาต่อ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของปปชแล้ว ใช่ พิ ครับ จารณาต่อว่าตกลงเนี่ยท่านภาคภูมิเนี่ยอยู่ในกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่าหรือ ถ้า ว่า จะพิจารณาว่า จริง จะให้เป็นผู้กล่าวหา หรือ พยาน อ่า หรือท่านจะแจ้งข้อกล่าวหา แต่ในมุมของตำรวจณตอนนี้ก่อนที่จะไปที่ผู้การแต้มท่านภาคภูมิเป็นอะไรกันแน่เพราะหลายคนบอกนี่เป็นพยานไงเพราะทางฝั่งของทนายบิ๊กโจ๊กบอกเฮ้ย ไม่ใช่ครับ เขาเป็นพยาน ไม่ได้กันเลยครับ ท่านภาคภูมิเนี่ยเดินเข้ามากล่าวหา เพราะฉะ ผู้ก นั้น ระทำความผิดทั้งหมดท่านเป็นผู้กล่าวหา ย้ำตรงนี้ท่านเป็นผู้กล่าวหา ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยพนักงานสืบสวน โอเค นะครับเราได้ทราบข้อมูลเนี่ย โอเค นะครับเราก็ตรวจสอบเราก็พบว่าพยานหลักฐานที่ท่านมาให้เนี่ยมันสอดคล้องต้องกันกับ ได้ครับ คำให้การท่านด้วย ท่านไม่ใช่พยาน ท่านไม่ใช่พยานเป็นผู้กล่าวหาเลย พะ ครับ ถ้าเป็นพยานได้นั่นหมายความว่าจะต้องเป็น อย่างนี้ ผู้ต้องหาใช่ไหมฮะถึงจะกันเป็นพยาน การเป็นพยานต้องกันอย่างผู้ต้องหา โอเค ครับ เชิญผู้การ อย่างนี้ แต้ม ผมฟังทนายเขาสัมภาษณ์เขามองว่าเขาบอกว่าทำไมไปกันเป็นพยาน สังคมก็มองว่าเอ๊ะทำไมกันเป็นพยาน เพราะว่ายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา เวลาจะเป็นกันเป็นพยานต้องเป็นผู้ต้องหาก่อน จริง ๆ แล้วภาคภูมิเนี่ยเขามากล่าวโทษในฐานะเขาเป็นผู้กล่าวโทษ อ๋อโอเคอย่างที่ท่าน มันไม่ได้เป็นพยานนะครับเป็นผู้กล่าวโทษ เป็นผู้กล่าวโทษคนหนึ่งในจำนวนที่เอาละฝ่ายสืบสวนก็อาจจะเป็นผู้กล่าวโทษด้วยในคดีนี้ ครับ เขาก็เป็นผู้กล่าวโทษคนหนึ่ง ดังนั้นเขาไม่ได้เป็นพยานต้องดูนี้ก่อน ดังนั้นเมื่อไม่เป็นพยานเขายังไม่ได้การเป็นพยาน แต่ถ้าเป็นการสืบสวนถ้ามีการสอบสวนปปชเห็นแล้วว่าภาคภูมิเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องก็สามารถจะเรียกให้ตำรวจเนี่ยมาเรียกแจ้งข้อกล่าวหาได้ หรือเขาเรียกตอนระหว่างไต่สวนอะไรก็เรียกแจ้งข้อกล่าวหา ป ได้ ปชเรียกเองเลย ตอนนี้ก็เรียกเองนี่คือหลักการตอนนี้เวลาพูดเนี่ยสังคมก็จะมองนี่ไงกลันแกล้งเขาหรือเปล่า ครับ นี่คืออย่างเงี้ยเวลาพูดเนี่ยมันต้องพูดข้อเท็จจริง ผมถามว่า ครับ คุณรู้กฎหมายบิ๊กโจ๊กก็รู้กฎหมาย ฝ่ายสืบสวนรู้กฎหมาย แล้วเวลาคุณพูดมามันแย้งกับกฎหมายเนี่ยมันได้ยังไงเพราะคุณเคยเป็นตำรวจนะอย่างเช่นบอกว่าตอนแรกบอกว่าทำการสืบสวนก่อนจะรับคำร้องทุกข์ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นไง แต่ผมยกให้ตัวอย่างให้ฟัง เวลาตำรวจเขาได้รับข้อมูลหรือข้อกล่าวหาอะไรต่างๆตำรวจเขาไม่มาเรียกแจ้งข้อหาก่อนหรอกหรือร้องทุกข์ก่อนหรอกเขาจะต้องสืบสวนหาพยานหลักฐาน ให้แน่ใจได้ว่ามีการกระทำความผิดใช่ไหมเขาถึงไปร้องทุกข์ไอ้เรื่องแบบนี้ผมถามพี่โจ้ไม่รู้อ่ะเพราะคุณบอกคุณคุมสืบสวนคุณเก่งไงแล้วคุณมาบอกให้สังคมมันเฟ๋ทำไมอ่ะเป็นผมต้องบอกตรงๆ สังคมจะได้มีความรู้ สังคมจะได้รู้ เด็กจะได้รู้ แต่คุณไปแถไหมอันนี้เนี่ยคือทำให้สังคมมันทุกวันนี้มันแถไง ครับ แต่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วเมื่อกี้ที่น้องแต่ลงพูดว่าไงนะเป็น ประเด็นไหนครับ ไอ้เรื่องว่ามีการส่วนร่วมหรือไม่ อ่าฮะ ผมบอกให้ฟังนะการข้อหาเรียกรับเนี่ยมันสำเร็จตั้งแต่คุณคุยแล้ว โอเค ใช่ รับหรือไม่รับอย่างพี่ตะลงพูด ใช่ครับ แต่นี่คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้คนที่เอาทองไปส่งเหมือนผมเนี่ยผมคุยกับคุณ อ่า ทินเนี่ย คุยกันเอ้ย คุยกันเรียบร้อยแล้ว ผมให้ไอ้โมไซค์รับจ้างไปเนี่ยรับจ้างผิดไหม โอเคกำลังจะเปรียบเทียบให้เห็นว่า เป็นไหม ตอนเนี้ยท่านภาคภูมิก็เปรียบเสมือนคนที่ถูกเอาไปให้หน่อยดิ แต่ถ้าไอ้โมไซค์รับจ้างเนี่ยมานั่งคุยกันด้วย ไปวางแผนอะไรด้วยไอ้เนี่ยผิด มันต้องแยกอยู่แต่เวลาพูดเนี่ยมันต้องตัดให้ขาด ตรงนี้แหละครับที่ผมสงสัยว่าทางด้านของตำรวจเองเนี่ยใช้การสืบสวนหรือว่าใช้ดุลพินิจอะไรที่จะตัดสินบอกว่าเฮ้ยท่านภาคภู อีกนิด มิ หนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวข้องตั้งแต่ตอนต้ อี น กนิดหนึ่ง
เวลามีคดีเนี่ยเขาให้พิจารณาพยานหลักฐานอยู่ 3-4 เรื่อง ครับ อันดับแรกคือพยานบุคคล ครับ พยานบุคคลก็คือเนี่ยคนที่ไปสอบไปอะไรต่างๆ นี่คือพยานบุคคล คน 2 พยานวัตถุคือใครคือทอง ครับ ทองมาได้ยังไง ก็ไปต้องพิสูจน์กันว่าทองนี่ซื้อมาจากร้านไหนใครเป็นคนซื้อ ฮะ แล้วได้จากไหนทองเหมือนกันหรือไม่ ฮะ อันเนี้ยพยานวัตถุ ฮะ พยานนิติวิทยาศาสตร์ก็นี่ไง ครับ เทปอะไรต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยถามว่าทั้ง 3 อย่างมันเจือสมกันไหมถ้ามันเจือสมนั่นเนี่ยคือพยานหลักฐานในการดำเนินคดี โอเค คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงทนายของฝั่งทางด้านของท่านบิ๊กโจ๊กหน่อยนะครับว่าพูดอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะฟังครับ จริงผมเองผมก็ไม่อยากจะเอ่ยนามถึงท่านเหล่านี้นะครับ แต่ว่าต้องมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีนะครับว่า พอมีการดำเนินการทุกคนนะครับคำสั่งตรนะครับที่ 580/2568 เนี่ยก็เป็นคำสั่งที่เกิดจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและมีคำสั่งลงมาชุดที่เป็นคนดำเนินการในการสอบสวนทุกท่านที่ออกข่าวเนี่ยก็ล้วนเป็นคู่กรณีโดยตรงของท่านรองโจ๊กทั้งนั้นนะครับและก็เป็นลูกน้องของท่านผบ.กิจรัตน์นะครับเพราะนั้นการที่จะส่งคืนสำนวนกลับมานะครับทางของท่านรองโจ๊กจะการันตีได้อย่างไรว่าจะได้รับความเป็นธรรมในการดำเนินการโทษทีไม่ได้ดูคลิปหรอกครับนะยังไม่ได้ดูเปิดคลิปอะไรหรอกครับแต่ว่ายืนยันจากลูกความในฐานะที่ผมเข้ามาศึกษาคดี แล้วก็ดูรายละเอียดทั้งหมดผมยังไม่เห็นว่าส่วนไหนนะครับคลิปที่เปิดมานี้เท่าที่ฟังเนี่ยมีภาพท่านรองโจ๊กสักภาพไหมครับใช่ไหมครับนะครับมีรายละเอียดที่เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กสักอันไหมครับนะครับการกล่าวหาเนี่ยนะครับปัญหาสำคัญเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าผมดูจากข่าวเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ต้องถูกกล่าวหาคนหนึ่งนะที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนขับรถหรือรปภ.ของท่านกรรมการปปช.ที่กล่าวอ้างนะครับได้มีการถูกอุ้มใช้คำนั้นนะครับผมฟังจากข่าวนะครับได้มีการถูกอุ้มไปเพื่อจะให้การซึ่งตรงนี้นะครับต้องไปดูในพรบป้องกันปราบปรามการทรมานทำให้บุคคลสูญหายนะครับว่ามันเข้าในมาตรา 22 หรือไม่แล้วสิ่งที่พยานหลักฐานที่คุณได้มาที่คุณมาทำเป็นคำให้การแล้วซัดทอดท่านรองโจ๊กเนี่ยมันใช้ได้ไหมครับ มีหลากหลายคำถามหลากหลายประเด็นนะครับจากท่านทนายความท่านสัญญาพัชรสามารถซึ่งเป็นทนายความของบิ๊กโจ๊กนะครับหนึ่งในประเด็นนั้นคือเรื่องของพรบอุ้มหายนะฮะเดี๋ยวท่านไตรรงค์จะตอบในประเด็นนี้ด้วยส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่านะท่านทนายพูดอย่างนี้เลยนะท่านบิ๊กโจ๊กจะได้รับความเป็นธรรมในการดำเนินการหรือเปล่านะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีตั้งคำถามเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมบิ๊กต่อช้าเหลือเกินบิ๊กโจ๊กเร็วเหลือเกินในการดำเนินคดีเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวมาชี้แจงในประเด็นนี้แบบชัดเจนจาก2ท่านพักสักครู่ครับช่วงหน้าครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้น้ำเต้าหู้เข้มข้นทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะครับในแบบฉบับความเข้มข้นของตัวเองนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับมั่นใจในเรื่องของความสะอาดได้ผมแนะนำเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric ครับและช่วงนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับวิธีทำก็ง่ายใส่ง่ายนะครับเพียง3ขั้นตอนเท่านั้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่วัตถุดิบครับขั้นตอนที่2เติมน้ำครับขั้นตอนที่3ครับกดปุ่มครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้ำเต้าหู้สูตรเข้มข้นนะครับง่ายๆในแบบฉบับของตัวคุณครับแล้วก็รินใส่แก้วนะครับกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยครับและที่สำคัญนะครับตัวเครื่องสวยงามนะครับจอ LED นะครับดิจิตอลทัชนะครับแล้วก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้น้ำเต้าหู้เข้มข้นทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะครับในแบบฉบับความเข้มข้นของตัวเองนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับมั่นใจในเรื่องของความสะอาดได้ผมแนะนำเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric ครับและช่วงนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับวิธีทำก็ง่ายใส่ง่ายนะครับเพียง3ขั้นตอนเท่านั้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่วัตถุดิบครับขั้นตอนที่2เติมน้ำครับขั้นตอนที่3ครับกดปุ่มครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้ำเต้าหู้สูตรเข้มข้นนะครับง่ายๆในแบบฉบับของตัวคุณครับแล้วก็รินใส่แก้วนะครับกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยครับ
และที่สำคัญนะครับตัวเครื่องสวยงามนะครับจอ LED นะครับดิจิตอลทัชนะครับแล้วก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้น้ำเต้าหู้เข้มข้นทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะครับในแบบฉบับความเข้มข้นของตัวเองนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับมั่นใจในเรื่องของความสะอาดได้ผมแนะนำเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric ครับและช่วงนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับวิธีทำก็ง่ายใส่ง่ายนะครับเพียง3ขั้นตอนเท่านั้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่วัตถุดิบครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับกันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับท่านผู้การแต้มแล้วก็ท่านไตรรงค์นะครับอันนี้พูดคุยกันต่อเราเปิดคลิปทนายเมื่อสักครู่นี้เป็นบางช่วงบางตอนที่ทนายของท่านบิ๊กโจ๊กนะฮะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ตั้งข้อสังเกตต่างๆนานานะบอกเฮ้ยแบบเนี้ยหนึ่งเสียงภาพมีไหมของบิ๊กโจ๊กในประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าวันนี้คือเกี่ยวข้องกับท่านบิ๊กโจ๊กข้อที่1เนาะข้อที่2คู่ขัดแย้งทั้งหมดเลยด้วยความเคารพท่านนะฮะคู่ขัดแย้งทั้งหมดเลยที่ดำเนินการกับท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีอคติอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้คือท่านทนายเป็นคนพูดนะฮะท่านไตรรงค์อันนี้หลากหลายประเด็นนะฮะจะตอบคำถามยังไงกับท่านทนายดีฮะผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมยังย้ำนะครับว่าในขณะนี้ต้องยอมรับสถานภาพของท่านรองโจ๊กนะครับก็คือสถานะเป็นผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาญาหลายคดี ซึ่งการที่ท่านจะให้การหรือท่านจะพูดอย่างไรเนี่ยก็เป็นแนวทางในการต่อสู้คดีของท่านนะครับการสร้างบอกว่าหรือการพูดบอกว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งแต่มันไม่ใช่ฮะมันเป็นเรื่องการดำเนินคดีอาญาตามปกติผมเรียนนะครับกลับมาที่คดีให้สินบนทองคำแท่งตอนนี้กลุ่มของท่านรองโจ๊กแล้วกันพยายามที่อยากจะให้สังคมนะครับสนใจกับที่มาการเดินเข้ามาของพันเอกภาคภูมิว่าทำไมถึงเดินเข้ามาทำไมถึงเคยอยู่กับรองโจ๊กแล้วหักหลังนายเก่าแล้วแล้วเอาพยานหลักฐานมาให้ตำรวจผมว่าประเด็นที่สำคัญกว่านั้นคือในที่สุดเนี่ยทองคำแท่ง246 บาททองคำเนี่ยมันมีการซื้อมาจริงไหม2ทองคำแท่งชุดเนี้ยมันถูกส่งมอบให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรรมการองค์กรอิสระกรรมการปปชจริงไหมซึ่งตรงเนี้ยทางเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยได้ทำการตรวจสอบทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารโดยเฉพาะร้านขายทองคำแท่งยืนยันว่าทองคำแท่งล็อต246 บาททองคำนี่มีจริงมีการซื้อจริงโดยกลุ่มบุคคลที่พันเอกภาคภูมิกล่าวหาจริงตำรวจได้เห็นทองไหมเอาผมถามไงตำรวจได้เห็นทอง246 บาทที่เป็นแท่งๆในภาพวิดีโอไหมครับทองคำแท่งเนี่ยนะครับเราได้เห็นภาพในคลิปวิดีโอตามที่แถลงเราเห็นจริงทองคำแท่งนี้นะครับได้ให้ร้านขายทองดูยืนยันว่าบุคคลที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้เป็นคนมาซื้อจริงแต่ทองจริงๆตัวทองเป็นๆเนี่ยทองเป็นๆเนี่ยตำรวจไม่ได้เห็นก่อนคุณทินต้องประเด็นนี้ให้จบก่อนตอนเนี้ยทองเนี่ยมันมีการยืนยันจากร้านขายทองว่าขายให้กับกลุ่มผู้ต้องหาจริงเพราะฉะนั้นทองชุดนี้จริงกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยในที่สุดทองคำที่กลุ่มผู้ต้องหาซื้อเนี่ยมาอยู่ที่มือพันเอกภาคภูมิจริงทั้งที่ก็ยืนยันว่าไม่รู้จักกันงั้นทองคำที่ท่านซื้อคนขายยืนยันว่าท่านซื้อแล้วเขาเห็นรูปแล้วเขายืนยันว่าของเขาจริงแล้วคนที่ถ่ายรูปนี้ไว้คือพันเอกภาคภูมิเสร็จแล้วทองคำแท่งเนี่ยก็คำถามต่อมาว่าในที่สุดมันมีการส่งมอบทองคำแท่งจริงไหมจริงนะครับตามที่ปรากฏในคลิปวิดีโอจริงนะครับและมีพยานบุคคลแวดล้อมที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยดำเนินการตามหน้าที่แล้วประกอบกับข้อมูลที่พันเอกภาคภูมิมาให้ในเมื่อทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะครับเรามาดูกันตรงนี้ดีกว่าว่าในที่สุดเนี่ยทองคำแท่งเนี่ยให้เพื่อติดสินบนจริงไหมท่านก็แก้ตัวมาท่านก็ต่อสู้คดีมานะครับการรับทองคำแท่งมีการไปรับตรงนี้ท่านรับรู้ไหมนะครับคนที่รับแน่นอนในขณะรับมีตำแหน่งหน้าที่เป็นเจ้าที่รักษาความปลอดภัยประจำตัวนะครับนะก็คือถ้าเป็นตำรวจก็คือนายเวรนั่นแหละนะครับคือประจำตัวผู้บังคับบัญชาประจำตัวกรรมการท่านหนึ่งรถที่เข้าไปรับเป็นรถประจำตำแหน่งของกรรมการท่านหนึ่งจริงส่วนบุคคลอยู่ในรถโอเคฝ่ายท่านพันเอกภาคภูมิผู้กล่าวหาก็ยืนยันว่ามีใครอยู่บ้างนะครับฝ่ายผู้ต้องหาก็แล้วแต่จะให้การนะครับพยานก็ยืนยันไป
ตรงเนี้ยถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงส่วนหนึ่ง จะสู้คดีกันอย่างไรเนี่ยผมถามว่าคดีทั้งหมดเนี่ยควรไปสู่ศาลไหมเรียนถามคุณทิน ครับ นะครับผ่านไปถึงผู้ฟังเลย องค์กรในกระบวนการยุติธรรมนะครับชั้นต้นนะครับก็คือตำรวจ ครับ องค์กรที่เทียบเคียงกับตำรวจ คือทำการสอบสวนหรือไต่สวนชั้นต้น ปปช DSI นะครับอันนี้ชั้นต้น ครับ ที่เราคุ้นหูกัน ครับ ชั้นกลางอัยการ ชั้นสุดท้ายศาลสถิตยุติธรรม ตั้งแต่ศาลชั้นต้นนะครับศาลอาญานะครับศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ผมถามว่าองค์กรในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเนี่ยคุณทินพี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในองค์กรไหนครับ ระหว่างตำรวจปปช DSI ชั้นต้นอัยการชั้นกลางศาลยุติธรรมนะครับสุดปลายทางตัดสินเนี่ยท่านเชื่อมั่นในองค์กรไหนมากที่สุด แล้วผมถามว่าคดีเนี้ยถ้าไปถึงศาลจะดีไหมครับ ในคดีที่เกี่ยวข้องกับท่านรองโจ๊กทั้งหมดเนี่ยถ้าปล่อยให้เดินทางตามการสอบสวนนะครับ การดำเนินการคดีในกระบวนการยุติธรรมตามปกติเนี่ยป่านนี้คดีไปถึงศาลนานแล้วไปสู้กันที่ศาลเลยนะครับ โอเค อย่างเป็นกลางนะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าไหมครับ เพราะฉะนั้นตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานต่างๆ ที่จะมัดตัวผู้กระทำความผิด ผมเรียนว่าตำรวจทำอย่างถูกต้องและตรงไปตรงมาตามกฎหมาย และพร้อมที่จะไปพิสูจน์นะครับพยานหลักฐานที่เราสืบสวนสอบสวนมา ในชั้นการพิจารณาคดีของศาล คือ ไม่มีเสียงไม่มีภาพท่านฮะ ผมต่อจอจาก ท่าน เต ตลง นิด เชิญก่อนครับ ผมดูสังเกตดูการต่อสู้ของเขาเนี่ยไม่ได้ต่อสู้เลยว่ามีพยานหลักฐานหรือไม่ทำผิดหรือไม่เขาต่อสู้เรื่องเทคนิคทั้งนั้นเลย ยังไง สอบสวนไม่ชอบทำไม่ถูกต้องทั้งนั้นนะไปดูสังเกตดูเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยสืบสวนอะไรนะรับไต่สวนไม่ชอบอะไรนะแถลงอะไรเงี้ยแต่งแถลงกล่าวที่ทนายเขาพูดอ่ะ ฮะ ไม่ได้พูดเลยว่าโจ๊กกระทำความผิดไหมแต่นี้มาพูดถึงว่ามีภาพไหมนี่เขาบอกไม่มีภาพ ไม่มีภาพไม่มีเสียง แล้วจะไปบอกได้ไงว่าเกี่ยวข้องกับท่าน อ่ะ โจ๊ก คือเวลาผมบอกแล้วเวลามีพยานเนี่ยเวลาสอบสวนคดีเนี่ยมันมีพยานหลายพยาน ต้องไปดูว่าพยานไหนที่มันไปเกี่ยวข้องผมยกตัวอย่าง ผมถามว่าทองอันเนี้ยที่เอาไปให้ประจำตัวของท่านปปช ปปชคนนี้ผมถามว่าภาคภูมิเนี่ยเขาจะเอาทองมาวิ่งเต้นกับไอ้คนขับรถนี้ได้ไหมไอ้คนประจำตัวนี้ได้ไหมไอ้คนนี้มันจะมี เหมือนบอดี้การ์ด จะไปมีอำนาจในการชี้ขาดใช่ไหมเอาผมสั่งสังคมจะเชื่อไหมเอาสองคณะกรรมการคนนี้จะให้ยืมรถประจำตำแหน่งให้นี่ไปรับทองไหมเอาพูดจังสามัญสำนึกเนี่ย ครับ คนจะเชื่อไหมว่าท่านนี้จะเกี่ยวข้องหรือไม่ผมจะเกี่ยวข้องไม่รู้ว่าแต่ว่าสามัญสำนึกคุณจะคิดได้ไหมว่าเป็นไปได้แล้วผมถามว่าคนจะดิวกับคณะกรรมการชุดนี้ มันน่าจะเป็นใครอ่ะภาคภูมิเหรออ่ะจะเป็นคนอื่นได้ไหมอันนี้ผมยังพูดแค่นี้ก่อน ส่วนเรื่องว่ามีภาพหรือมีเสียงหรือไม่มันมีพยานหลักฐานอื่นประกอบ ผมดูในคลิปเนี่ย ถูกต้อง มันมีหลักฐานอื่นประกอบในการพูดคุยกันเข้าใจไหมพูดคุยกันว่าเอาเนี่ยยังไม่รู้คณะกรรมการหรือเปล่าที่พูดคุยกับภาคภูมิเนี่ยผมถามว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันเชื่อมโยงอะไรบ้าง มันสะท้อนให้เห็นว่าคนไหนเกี่ยวข้องนี่ผมไม่รู้สำนวนนะเขาอาจจะมีภาพอะไรก็มากก็ได้ มีหลักฐานอะไรมากก็นี่ก็ได้ แต่ทางตำรวจอาจจะไม่เปิด ผมก็เรียนเพิ่มเติมคุณทิน เชิญครับ จะได้เสริมตามที่พี่แต้มพูดให้เต็ม ครับ นะครับ ก็ยืนยันว่าทางเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ เราได้มีการตรวจสอบพยานหลักฐาน ตามที่พันเอกภาคภูมินำมาให้นะครับ เราก็ตรวจสอบทั้งภาพและเสียง และก็มีการไปสอบสวนสืบสวนเพิ่มเติม ในพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรวจสอบพยานอิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาให้ ตรวจสอบพยานแวดล้อมต่างๆ จนเราพบว่ามันมีความน่าเชื่อถือสอดคล้องต้องกันนะครับงั้นพยานเนี่ยนะครับมันมีทั้งพยานบุคคลนะครับที่เป็นประจักษ์พยานคือเห็นได้ยินได้ฟังกับตัวเองนะครับกับพยานแวดล้อมที่อาจจะได้ฟังมาเป็นชั้นสองนะครับพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแหล่งที่มาของคำแท่งนะครับพวกนี้นะครับได้มีการสืบสวนสอบสวนไว้จำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตามที่ท่านทนายมาบอกว่า
มีภาพมีเสียงไหมเนี่ยท่านพูดถึงแค่พยานอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรากฏในคลิปภาพกับคลิปเสียง แต่ท่านไม่ได้ทราบถึงเนื้อหาสาระในการสืบสวนสอบสวนที่มีพยานบุคคลอื่นๆนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยไม่ได้ไปดำเนินการไว้แล้วนะครับแต่ว่าเราคงไม่ได้สามารถที่จะนำมาเปิดเผยได้ อย่างที่ผมเรียนว่า ฮะ มันก็ต้องมีการ ฮะ รักษาความปลอดภัยกับพยานด้วยนะครับ ยุคนี้ไม่หมดเวลายัง แป๊บนึงครับท่าน จะพูด ท่านรองแต้มเดียว ขยายนิด ขยายเรื่องนี้ใช่ไหมฮะแต่ผมอยากให้ไปขยายต่อในออนไลน์ เพราะตอนนี้ถึงทีวีของเราเวลาจะหมดลงแล้วนะครับ ไปที่ YouTube ของเราเทเลดิจิทัลนะครับ Facebook ไปที่ Facebook ถกไม่เถียงตอนนี้เลยนะครับ ยังมีอีกหลากหลายประเด็นเราโปรยหัวไปเมื่อสักครู่นี้ในรายการของเรานะครับแฉยับสัมพันธ์ลับมินนี่ที่แท้จริงใครคือตัวจริงกันแน่ในกรณีนี้คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ท่านภาคภูมิเป็นคนเปิดประเด็นนี้ที่แรกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าท่านภาคภูมิพูดว่าอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นของมินนี่นะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่จะต้องคุยกันแน่นอนส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับตกลงเนี่ยทำไมท่านบิ๊กต่อท่านต่อศักดิ์สุขวิมลทำไมช้าเหลือเกินนี่คือตามคำกล่าวอ้างของท่านบิ๊กโจ๊กนะครับแล้วท่านบิ๊กโจ๊กนี่รวดเร็วเหลือเกินไอ้นี่กลั่นแกล้งกันนี่มีคำตอบให้นะฮะจากทั้งสองท่านเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปออนไลน์ของเราตอนนี้ไปติดตามกันต่อในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะครับขอบคุณท่านไตรรงค์นะครับผู้การแต้มเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับรองเจรตำรวจแห่งชาตินะฮะแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคุณผู้ชมครับบวชกันนิดนึงนะฮะอันนี้สั้นๆนะก่อนที่จะพูดคุยกันต่อลูกน้องเก่าแฉบิ๊กโจ๊กหมดเปลือกคุณเชื่อหรือไม่คุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้ประมาณเกือบ 5,000 โหวตแล้วนะฮะอยากจะให้ถึงสัก10,000นะฮะในวันนี้โหวตกันเข้ามาเชื่อไม่แน่ใจก็กดกันเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆท่านรองแต้มก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ
การมีภาพหรือไม่มีภาพของท่านบิ๊กโจ๊กที่ไปปรากฏอยู่ในคลิป ซึ่งไม่มีภาพไม่มีเสียง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทนายพูดแบบนี้นะครับแล้วจะมาบอกได้ยังไงว่าบิ๊กโจ๊กเกี่ยวข้องเอาละมีพยานหลักฐานต่างๆทางด้านของท่านไตรรงค์ก็บอกว่าหลักฐานต่างๆมันเชื่อได้ว่าเป็นอย่างนั้นส่งให้ปปชไปตรวจสอบแล้วแต่ผู้การแต้มมีความคิดเห็นเพิ่มเติมในประเด็นนี้ยังไงครับ คือในเนื้อสำนวนผมไม่รู้ว่าท่านไตรรงค์สอบสวนมีพยานอะไร อัน บ้าง นี้เราไม่รู้ แต่ผม ทราบ ยกคดีตัวอย่างคดีหนึ่งมีคนแทงกันเนี่ยมีคนแทงคนตายคนหนึ่งเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีพยานหลักฐานเห็นเลยว่าไอ้คนเนี้ยเอามีดเขาแทง ครับ แต่หลังจากแทงเสร็จแล้วเนี่ยมันวิ่งมาจะขึ้นรถเมล์คนเห็นเลยว่าเสื้อไอ้คนแทงเนี่ยมีเสื้อเปื้อนเลือดเลย แล้วเขาเลือดไปตรวจอ้าวปรากฏเลือดเดียวกับคนตาย ไปจับไปเจอมันถือมีดมาไปจับมีดได้เอามีดไปเปรียบเทียบกับศพเป็นคนตาย ผมถามว่ามีใครเห็นไอ้คนนี้แทงตอนแทงไหมไม่มี แต่มันมีพยานแวดล้อมที่เห็นไงว่าการกระทำเนี่ยศาลก็ลงดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีภาพมีเสียงแล้วรู้ได้ยังไงว่าการพูดคุยเขาคุยกันทางไหนเราจะรู้ได้ไง ตกลงกันทางไหน ถ้ามันไม่มีการพูดคุยหรือไม่มีการตกลง เขาจะให้คนเอาของนี้ไปให้ได้ไงทำไมรถตรงนี้ต้องเป็นรถคนนี้ทำไมต้องไปสมาคมปากใต้ทำไมต้องไปสมาคมปากใต้ใครอยู่ที่สมาคมปากใต้อ่ะแล้วทำไมต้องทำคลิปไว้ทำเพื่ออะไร ครับ ไอ้เนี่ยมันสามารถจะเชื่อมโยงได้ มาบวกกับคำให้การพยานหลักฐานบุคคล มันสามารถจะน่าเชื่อถือได้ แต่เอาละศาลจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ในเรื่องการสืบสวนเบื้องต้น ถ้ามันมีพยานหลักฐานน่าเชื่อได้ว่ากระทำความผิด เราก็ต้องว่ากันไป นี่คือหลักการและเหตุผล แล้วไม่ใช่ว่าเป็นคดีบิ๊กโจ๊กคดีเดียว ทุกคดีก็ต้องเป็นแบบนี้ ครับยืนยันอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับท่านสุรเชษฐ์หักพานนะครับยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะภายใต้รัฐธรรมนูญจนกว่าจะมีการตัดสินของศาลเป็นที่สุดนะครับแล้วคุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยฟังความต้องฟังให้ครบด้าน แน่นอนฮะถ้าเป็นแฟนรายการถกไม่ถึงก็จะทราบดีนะครับว่าเราก็มีโอกาสได้คุยกับท่านบิ๊กโจ๊กในหลาย ๆ กรณีที่มานั่งอยู่ในรายการนะครับทั้งโฟนอินทั้งมานั่งเป็นตัวเป็นๆในรายการ เราก็พยายามติดต่อท่านบิ๊กโจ๊กก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ก็ติดต่อได้นะครับซึ่งท่านก็ชมรายการอยู่เมื่อวานนี้ด้วย ฟังทุกอย่างที่ท่านภาคภูมิพูดด้วย และบอกว่าจะออกมาให้ข้อมูลเมื่อพร้อมเมื่อวานนี้ไม่สะดวกในการโฟนอินนะครับอันนี้ก็ต้องให้เกียรติท่านแล้วแต่ท่านเลยนะครับไม่ได้แปลว่าเราไม่เปิดพื้นที่ให้กับท่านบิ๊กโจ๊กได้ออกมาพูดนะครับตอนนี้เพียงแต่ท่านยังไม่สะดวกที่จะออกมาในตอนนี้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านถูกต้องไหมครับแต่ประเด็นหนึ่งที่ท่านบิ๊กโจ๊กพูดกับผมก่อนหน้านี้ในรายการถกไม่เถียงบอกว่าคุณทินตั้งข้อสังเกตไหมว่าทำไมคดีของผมเนี่ยเร็วเหลือเกินทำไมของบิ๊กต่อท่านต่อศักดิ์สุขวิมลทำไมดึงเชงช้าเหลือเกินอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ท่านบิ๊กโจ๊กตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนเขากำลังถูกพุ่งเป้าอีกแล้วท่านแต่ลงกันผมไม่อยากพูดคำนี้นะเหมือนโดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพุ่งเป้าเล่นเขาอยู่คนเดียวข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับท่านแต่ลงผมเรียนอย่างนี้นะครับเอาในคดีที่คุณทินถามเมื่อสักครู่ว่าในคดีของบิ๊กโจ๊กทำไมเร็วนะครับคดีของผบ.ต่อศักดิ์ทำไมช้าอันเนี้ยผมก็เรียนนะฮะอันนี้คือคำพูดของท่านบิ๊กโจ๊กแต่ความจริงนะครับผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งจริงๆกลับกันนะครับยังไงครับในคดีของท่านบิ๊กโจ๊กและท่านต่อศักดิ์เนี่ยในที่สุดทั้งหมดเนี่ยถูกส่งไปที่ปปช.ใช่ไหมครับในกระบวนการทำงานของปปช.เนี่ยเมื่อหลังจากรับเรื่องมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะผ่านการร้องเรียนเช่นของท่านต่อศักดิ์ทนายตั้มไปร้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินที่อังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเว็บพนันควีนมาเฟียวีนัสวัตเตอร์อะไรเนี่ยของคุณพิมพิไลนะครับและก็ในส่วนของดีท่านรองโจ๊กท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยในคดีเว็บพนันมินนี่ในคดีเว็บพนัน BNK ที่ท่านถูกออกหมายจับในคดีอ้างว่าได้รับค่าในหน้าในการแนะนำให้เซียนพระไปซื้อพระจากท่านผู้ว่าซึ่งท่านผู้ว่าออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่เป็นความจริงในที่สุดก็ถูกส่งไปปปช.ของท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยเท่าที่ผมจำได้ก็3เรื่องนี้3เรื่องที่ปปช.ท่านบิ๊กต่อ2เรื่องนะครับท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยส่งไป2ปีนะครับในกระบวนการปปช.เนี่ยพอรับเรื่องแล้วเนี่ยนะครับเขาจะทำการตรวจสอบใหม่ทั้งหมดเขาเรียกว่าอยู่ในขั้นตรวจสอบถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ยเห็นว่าไม่มีมูลรับฟังไม่ได้เขาใช้ภาษาว่าโหวตแล้วปัดตกไปเลยปัดตกก็คือไม่ต้องไปไต่สวนนะครับในกระบวนการตรวจสอบเนี่ยถ้าเทียบเคียงเพื่อให้พี่น้องประชาชนฟังแล้วเข้าใจง่ายเพราะจะคุ้นกับกระบวนการตำรวจก็คือการสืบสวนยังไม่ตัดเลขคดีอาญาเหมือนที่เวลาท่านไปแจ้งความสืบสวนมันจะต้องสืบไปก่อนไม่มีเลขคดีอาญาแต่ถ้าเห็นว่ามีมูลตัดเลขคดีอาญาคือรับคำร้องทุกข์สอบสวน
จึงจะเริ่มกระบวนการที่จะมีการสอบสวนและในที่สุดจะทำสำนวนส่งไปให้อัยการพิจารณาว่าจะมีความเห็นทางคดีสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง ครับ ของปปชตรวจสอบเทียบเท่ากับสืบสวนไต่สวนเทียบเท่ากับสอบสวนคดีอาญาในคดีของท่านบิ๊กต่อ2 คดีปปชตรวจสอบปุ๊บก็ทำดีฮะเป็นไปตามเวลาที่เหมาะควรมีคำสั่งไต่สวนแล้ว ไต่สวนแล้ว ก็คือ อยู่ในขั้นตอน รับ ไต่สวน คดีอาญาสอบสวนแล้ว โอเค คือไต่สวนแล้ว ของ จะ ท่าน นำไป บิ๊กต่อ สู่การส่งอัยการแล้ว โอเค ของท่านพี่ต่อ2 คดี อ่ะ ไต่สวนเรียบร้อย ฮะ ของท่านพี่โจ๊กรับไป2 ปี 3 คดี ยังตรวจสอบอยู่เลยครับตกลง จนถึงทุก ใคร วันนี้ ช้า เหรอฮะ ทุกวันนี้ยังตรวจสอบอยู่เลยครับ ทุกวันนี้ยังตรวจสอบอยู่เลยจนกระทั่งมันมีข่าวว่าไอ้ที่ท่านรองโจ๊กบอกเนี่ยเขาตกไปแล้วนั่นคือตกในชั้นตรวจสอบนะฮะ โอเค คือตกในชั้นสืบสวนของตำรวจนั่นเอง โอเค นะที่ท่านมาพูดว่า อ่าๆ เนี่ยท่านไปทราบข่าวมาเนี่ยผมนึกบอกว่า2 ปีผ่านมาเนี่ยครับของท่านเนี่ย อ่าฮะ มีพยานหลักฐานที่ โอเค พอรับฟังได้ไหม อ่า ในคดี BNK ท่านถูกออก อ่า หมายจับนะครับในคดีผู้ว่าเนี่ยผู้ว่าออกมาพูดว่ามันเป็นเท็จ โอเค ทุกวันเนี้ย3 คดีเนี้ยตรวจสอบอยู่ยังไม่เริ่มไต่สวน นี่ เลย นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิด นี่คือข้อเท็จจริง คุณผู้ชม ฉันถามว่าใครเร็วใครช้าครับ ท่านผู้การแต้มผมเข้าใจว่าท่านผู้การแต้มจะต้องมีภารกิจต่อแต่อยากให้แสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ทิ้งท้ายก่อนที่ท่านจะไปนิดนึงฮะ คือก็ตรงอย่างที่ท่านไตรรงค์พูด เวลาทำงานเนี่ยผมคดีอย่างสำคัญอย่างเนี้ยผมว่าปปชต้องออกมาแถลง ว่าคดีเนี้ยไปถึงไหนอย่างไรแล้ว ประชาชนจะได้รู้ งั้นก็จะไปฟังคำพูดของคนที่พูดอย่างเดียว ใช่ไหมครับ อย่างเช่นคดีของคุณต่อศักดิ์เนี่ยมันมีการที่กล่าวอ้างว่าเป็นสำนวนเนี่ยแต่มันมีอีกสำนวนหนึ่งนะที่ไปผ่านของท่านเรวัต อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องวินัย เป็นวินัย คนละ อันนี้ เรื่อง เป็นอีกเรื่อง อันนี้คดีอาญาฮะ เอาวินัยคือ อ่า อันนี้เราพูดเรื่องคดีอาญาก่อน แต่นี่คดีอาญาเนี่ยพอไปถึงปปชอย่างที่ท่านไตรรงค์พูดเนี่ยดังนั้นถ้าเกิดปปชมีการแถลงซะว่าคดีเนี้ยตำรวจส่งมาเรื่องบิ๊กต่อสอบแล้วชี้แล้วยังไงแล้วขั้นตอนยังไง สังคมจะรู้เลยโอ้ยนี่มันไวนี่ว่า ไม่เหมือนต้องปล่อยให้ขาดอายุความหลายคดีที่เราเห็นอยู่เอาคดีบิ๊กโจ๊กรับเรื่องมา1 2 3ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่เลย สังคมจะได้บอกเอ๊ะนี่งานที่มึงร้องแรกแหกกระเชยนะมึงมันไม่ได้เป็นอย่างมึงจริงนี่ว่า สังคมจะได้มาพูดว่าเอ้ยคุณโกหกคุณไม่ถูกต้องไอ้คนอย่างเงี้ยเวลามีปัญหาเนี่ยสังคมไม่ออกมาตรวจสอบตัวนี้ แล้วหน่วยงานที่ทำงานก็ไม่ออกมา แต่พอมีตำรวจบอกไม่แถลง ก็บอกตำรวจงมพังงำอะไรไว้ แต่พอตำรวจมาแถลงแบบนี้เสือกอีก เอ้า เอ้าแล้วมึงจะเอาตรงไหนจึงกึ่งกลางวะ ไม่แถลงคือหมกเม็ด ชุบมึงจะเอายังไงกันแน่วะจะให้กูทำไงวะอ้าวเราพูดถึงหลักอ่ะใช่ไหม แล้วต้องทำไง มึงต้องให้ความเป็นธรรมนี่สังคมต้องยอมรับกติกา บ้านเมืองเราต้องอยู่ในระบบ ครับ ถ้าบ้านเมืองเราไม่อยู่ในระบบมันอยู่ไม่ได้ งั้นผู้ คุณ การ จะไปเชื่อเพื่อ IO ไปเชื่ออะไรก็มันก็ เอา ตาย งี้ แล้ว ผู้การแต้มด้วยความเคารพอันนี้ท่านไตรรงค์ยังดำรงตำแหน่งยังมีสถานะเป็นตำรวจอยู่นะฮะ ว่าไป อดีตตำรวจ เพราะ คือ เดี๋ยว ส น้อง ถานการณ์ตอนเนี้ย จะเป็นใหญ่เป็นโต ตอนเนี้ยสังคมมองตำรวจต้นทุนตำรวจนี่คือแบบต้องบอกเลยว่าแทบจะแบบมุดดินเลยนะฮะตอนนี้ในหลาย ๆ กรณี เอาผมพูดอีกนิดนึง ในเหตุการณ์ครั้งนี้คือยิ่งทำให้ศรัทธาประชาชนที่มีต่อตำรวจ เอางี้อ่ะมีคนพูดว่าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรม ถ้าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมแสดงว่าตำรวจต้องเป็นอาชญากรใช่ไหมผมบอกตำรวจ200,000 คนเป็นตำรวจเป็นอาชญากรไหมผมถามตำรวจตชดมึงเป็นอาชญากรไหมเนี่ยไปลบไปตระเวนชายแดนถูกยิงถูกฆ่าเนี่ยเป็นอาชญากรไหมตำรวจจราจรเป็นอาชญากรไหมตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นพันๆคนที่อยู่ในตึกมันเป็นอาชญากรไหมมันไม่ใช่ แต่พอคุณพูดอย่างนี้คนมองว่าตำรวจเป็นสำนักงานเป็นอาชญากรผมบอกว่าการกระทำของพวกคุณที่มีเรื่องกันมีราวเนี่ยคุณย้อนกลับไปคุณเป็นอาชญากรหรือเปล่าวะไปย้อนกลับมาดิว่าคุณมีเรื่องกันน่ะไอคนที่มีร่วมถูกดำเนินคดีเนี่ยเป็นอาชญากรวะทำไมคุณไม่พูดถึงตัวเองอ่ะคุณไปพูดยังไงตำรวจ2-3 แสนคนผมนี่ต่อสู้เรื่องตำรวจเพราะผมรู้ว่าตำรวจนี่ทำงานหนักที่สุด อันนี้พูดจริง เงินเดือนน้อยที่สุดไปดูดังนั้นเราอย่าไปโยนความผิดให้ตำรวจ200,000 กว่าคนคุณต้องมองว่าคุณที่มีเรื่องเนี่ยใครคุณหรือเปล่าคุณกระทำผิดหรือเปล่าเมื่อคุณเป็นผู้กระทำความผิดคุณเกี่ยวข้อง คุณเป็นอาชญากรเปล่า โอเคงั้นนิดก่อนที่นิดเดียวฮะท่านต้องรีบไปแล้ว แต่ว่าท่านพูดกับผมนอกรายการ
ก่อนที่จะเข้ารายการบอกว่าจริง ๆ เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะอะไรรู้ป่ะมันทำให้เห็น ใช่ มันจะได้จัดการถูกท่านขยายความเพิ่มเติ ก็ ม ดี อันนี้สำคัญ ก็คือ ผมอยากให้ อย่างนี้ คุณผู้ชมประชาชนได้เห็น ผม นะ ฝากประชาชนว่า ฮะ อย่าไปเหนื่อยกับการที่ตำรวจมีเรื่องมีราวมีข่าว ผมอยากให้มันมีเยอะๆตำรวจเขาจะได้จัดการตำรวจชั่วๆออกไป เราจะได้มีตำรวจดีๆ เป็นที่พึ่งของประชาชน ดังนั้นใครตำรวจดีตำรวจชั่ว ก็ไปดูเอาเองแล้วกันทำไมท่านตะลงไม่เคยมีด่างพ้อยอ่ะ อืมอืม ทำไมท่านอดุลแสงเทียนแก้วไม่มีเรื่องด่างพ้อย ฮะ ทำไมไม่มีใครอ่ะ แล้วไอ้คนที่มีด่างพร้อยเนี่ย ไอ้คนที่มีเรื่องอ่ะ มันด่างพร้อยเปล่าวะ อืมก็ต้องไปดู ก็ต้องไปดู สังคมต้องไปดูตัวนี้ อย่าไปเหมารวม ได้ครับ เอาไปเถอะ เอาตำรวจเลวโชว์ออกไป ประชาชนจะได้มีตำรวจดี แสดงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปท่านผู้การแต้มคิดว่านี่คือมันจะเป็นวิกฤตที่จะพลิกเป็นโอกาส ก็ดี ในการ ดี จัดการสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมค ๆ รับ ดีครับ ผมอยากให้เป็นอย่างนั้น ได้ครับท่านผู้การแต้มมีภารกิจต่อต้องขอบคุณท่านมากนะครับขอบคุณครับผู้การแต้มครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับโอกาสหน้าเชิญท่านก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยสนทนากันต่อกับท่านไตรรงค์นะครับเพราะยังมีอีกหลากหลายประเด็น ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นประเด็นที่สังคมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับแน่นอนแล้วฮะผมถามท่านย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านบอกว่าทอง 200 กว่าบาท ขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีนึกขึ้นมาได้ เชิญฮะ ที่เห็นคุณทินกำลังทำโหวต ฮะ ผมอยากให้โหวตผมก็อยากทราบอยากถามพี่น้องประชาชนว่า ครับ คดีใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคดีของท่านรองโจ๊กเองทุกคดีที่ผมเอ่ยมา ฮะ หรือคดีเรื่องสินบนทองเนี่ย ครับ นะครับมีข้อเท็จจริงอย่างเนี้ยอยากให้คดีเนี้ยไปตัดสินในศาลยุติธรรมไหมครับ เพื่อที่จะให้ทั้งฝั่งผู้กล่าวหาทางฝั่งเจ้าที่ตำรวจที่ทำการสืบสวนสอบสวน อืม นำพยานหลักฐานไปแสดงที่ศาล อืม ทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหา ฝั่ง ก็ ทั้งรองโจ๊กเนี่ย ก็ไปสู้ จะได้เอาพยานหลักฐานไปแสดงที่ศาลโบสหน่อยดีครับว่าอยากจะให้คดีนี้ไปสู้กันที่ศาลไหมครับ จะได้ตัดสินเป็นที่ยุติ ไม่ต้องตัดสินโดยศาลสื่อโซเชียลไม่อยากตัดสินโดยเกรียนคีย์บอร์ดหรืออินฟลูเอนเซอร์เลยครับให้คดีนี้ไปตัดสินที่ศาลยุติธรรมดีไหมครับจะได้เป็นที่ยุติทุกเรื่อง โอ้ โบสอย่างนี้ดีไหมครับ โปรดิวเซอร์โบท่านบอกแล้วท่านก็อยากรู้เหมือนกันจริงๆมันก็เป็นคำถามที่ดีนะว่าตกลงท่านอยากจะเห็นคุณผู้ชมอยากจะเห็นคดี ค เนี้ย ดีเนี้ยไปสู่ศาล ไปสู่ นะครับ แล้วให้ศาล แล้วไปสู้กันที่ศาล สู้กันที่ศาล สู้กันที่ศาลตามกระบวนการยุติธรรม เออ นะครับให้ศาลยุติธรรมเป็นผู้ตัดสิน นะครับครับ หรือจะเชื่อข้อมูลทางสื่อโซเชียลต่างๆ แล้ว ตัดสิ มัน ด้วย มันจะไม่มีที่ยุติอะครับถ้าคดีไม่ไปสู่ศาลนะครับ นะ ก็อย่างที่ผมถามนะครับว่าถามใจท่าน อือฮึ องค์กรในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่อะ อือฮึ ท่านเชื่อมั่นในองค์กรใดมากที่สุด อือฮึ ผมเชื่อว่า อือฮึ ส่วนใหญ่จะตอบเลยครับว่าศาลสถิตยุติธรรม อือฮึ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งเจ้าที่ตำรวจฝั่งผู้กล่าวหาเนี่ยเชื่อมั่นในศาลสิทธิยุติธรรม ฝั่งผู้ถูกกล่าวหาผู้ต้องหาเชื่อมั่นไหมครับ ถ้าเชื่อเนี่ยผมว่าให้กระบวนการทั้งหมดเดินหน้าไปไวแล้วเอาคดีเนี่ยไปสู้กันที่ศาลดีไหมครับ โปรดิวเซอร์โบลองพิจารณาในการตั้งคำถามโหวตตอนนี้เพราะตอนนี้โหวตของเราก็ยังเป็นลูกน้องเก่าแฉบิ๊กโจ๊กหมดเปลือกคุณเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เชื่อกับไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมบ่นเข้ามาตอนนี้ 5,000 กว่าโหวตกับ 6,000 โหวตนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูนะฮะอาจจะปิดโหวตนี้แล้วก็ลองดูว่าโหวตกันยังไง แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเรียนไปก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งผมย้ำตลอดเลยนะครับว่าทางด้านของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าศาลจะตัดสิน ใช่ครับ ถึงที่สุดนะครับคุณผู้ชม ครับ เพียงแต่ว่าอันนี้คือท่านถูกกล่าวหา ท่านก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ ใช่ ถูกต้องไหมครับ ส่วนถามว่าเราติดต่อท่านหรือเปล่าติดต่อ ผมเองส่วนตัวก็ติดต่อไปที่ท่าน บอกว่าท่านมีอะไรจะพูดจะอะไรไหมผมยินดีนะเปิดพื้นที่ให้นะครับ ท่านก็สื่อสารผ่านน้องโบโปรดิวเซอร์ของผมนะครับว่ารับฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะยังดูรายการวันนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านสะดวกเมื่อไหร่ยังไงเรียนเชิญ ท่านจะออกมาแถลงข่าวให้กับเป็นสื่อเยอะๆก็ได้ หรือจะมารายการถกไม่ถึงหรือรายการไหนก็ได้อันนี้ไม่ใช่ประเด็นอยู่ที่ตัวท่านว่าท่านจะตัดสินใจยังไง แต่วันนี้เราพูดถึงฝั่งของตำรวจที่ผมก็มีคำถามต่างๆ เหมือนกันนะครับ ท่านไตรรงค์ตอบเท่าที่ตอบได้ ครับ เพราะว่าแน่นอนบางอย่างมันคืออยู่ในสำนวนบางอย่างมันก็คือมันเป็นความลับราชการอาจจะมานั่งเปิดเผยทั้งหมดมันก็ไม่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจท่านด้วย แต่ที่แน่ๆมันมีประเด็นหนึ่งนะครับท่านภาคภูมิออกมาพูดครั้งนี้ออกมาให้ข้อมูลครั้งนี้คุณผู้ชมครับดูเหมือนจะเป็นความแค้นไม่ใช่อย่าเรียกความแค้นเลยครับความหนักใจหรือความแบบอัดอั้นตันใจที่ถูกกระท ครับ ำนะฮะข้อที่หนึ่งถูกกระทำแล้วก็ถูกเหมือนโยนความผิดให้ ครับ ใช่ไหมฮะเหมือนครั้งเนี้ยเหมือนเรื่องท้องเนี่ยเหมือนจะโยนความผิดให้ ครับ คราวเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าจะขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมจริง ๆ แล้วเนี่ยหลักฐานที่ท่านเอามา
จะถูกตีตกหรือเปล่าท่าน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเกิดจากแรงจูงใจอาจจะมาจากอารมณ์ส่วนตัวหรือเปล่าที่รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหกูแค้นมึงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาแฉมันจะมีผลตรงนี้ไหมครับท่าน ผมถึงเรียนไงครับว่าคดีเนี้ยให้สู่ศาลดีไหมครับ โอเค แทนที่เราจะมาคิดกันเองนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องไปหยิบแนวคำพิพากษาศาลฎีกาว่าศาลเขาวิเคราะห์เรื่องพยานหลักฐานอย่างไร แต่ผมพูดให้ฟังอย่างนี้ครับว่าศาลเขามีแนวในการรับฟังพยานหลักฐานในกรณีความผิดประเภทนี้อยู่แล้ว เพราะศาลเองเนี่ยก็ทราบว่าในความผิดประเภทนี้ถ้าคนวงในเนี่ยไม่เอาพยานหลักฐานมาพูด คนวงในไม่มาเป็นพยานซะเองเนี่ยนะครับ เรื่องพวกนี้มันจะไม่มีพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้ เพราะฉะนั้นความผิดประเภทนี้นะครับหรือในหลายความผิดเนี่ยจะมีแนวทางตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ผู้ต้องหาเนี่ยกลับใจนะครับยอมรับสารภาพให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี กฎหมายก็จะกำหนดว่าศาลจะให้สามารถที่จะพิจารณาลดหย่อนผลโทษได้ ในกฎหมายที่เกี่ยวกับการกันผู้ต้องหาเป็นพยานของพนักงานอัยการเองนะครับก็มีในกรณีที่ยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานอื่นได้ ที่จะมาดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดที่เป็นตัวการสำคัญนะครับในกฎหมายของปปชเองก็มีเรื่องการกันเป็นพยาน เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายยอมรับที่จะรับฟังพยานหลักฐานอย่างนี้ มาพูดถึงกฎศีลธรรมครับคนกระทำความผิดแล้วกลับใจแก้ไข ยับยั้งไม่ให้เกิดการกระทำความผิดซ้ำพร้อมที่จะดำเนินการนะครับตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดอื่นศีลธรรมยังยอมรับเลยครับว่าเนี่ยคือการยับยั้งการกระทำความผิดนะครับกลับใจแก้ไข เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยเรายอมรับกันก่อนว่ามันมีข้อเท็จจริงตามที่จริงนะครับในที่สุดทั้งฝั่งผู้กล่าวหานะครับในคดีนี้ก็คือทางเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนกับพันตำรวจเอกภาคภูมิในคดีอื่นๆของท่านรองโจ๊กก็คือฝั่งเจ้าที่ตำรวจนะครับผู้ทำการสืบสวนกับฝั่งผู้ถูกกล่าวหาเอาพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปแสดงไปสู้คดีกันที่ศาลผมว่าดีที่สุดครับคืออันนี้คุณผู้ชมเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่ามีกรรมการปปชถูกต้องครับถูกเข้ามาอยู่ในส่วนของคดีด้วยนะฮะถูกต้องครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เนี่ยนะครับมันใหญ่ทุกเรื่องฮะใหญ่ตั้งแต่เรื่องคดีท่านรองโจ๊กเองท่านรองโจ๊กก่อนที่จะถูกออกจากราชการท่านก็รับราชการตำรวจในตำแหน่งสูงนะครับคดีนี้ก็ผู้เกี่ยวข้องก็ดำรงตำแหน่งสูงในองค์กรอิสระถูกครับผมว่าคดีทั้งหมดเนี่ยควรยุติที่การพิจารณาคดีของศาลนะครับเพื่อที่จะได้ยุติเด็ดขาดแล้วก็หมดข้อถกเถียงเพราะทุกคนเนี่ยจะยอมรับในคำตัดสินของศาลอันเป็นที่สุดครับรวมถึงกรณีของท่านต่อศักดิ์สุขวิมลถูกต้องเช่นเดียวกันที่อยู่ที่ปปชแล้วนะอยู่ในชั้นก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือไต่สวนใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะก็เปรียบเทียบก็คือตอนนี้ก็คือมีการรับคำร้องทุกข์ในคดีอาญาทำการสอบสวนแล้วนะครับในขณะที่คดีของท่านรองโจ๊กก็ทั้ง3คดียังอยู่ในชั้นตรวจสอบอยู่2 ประเด็นที่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมอยู่กันต่อและลองฟังดูนะครับว่าท่านภาคภูมิเนี่ยเปิดในรายการถกไม่เถียงเป็นครั้งแรก2 ประเด็นเลยนะครับเขาบอกไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนพูดในถกไม่เถียงครั้งแรกเมื่อวานนี้ผมนั่งฟังแล้วยังตกใจเพราะว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมี2 กรณีนี้ที่ถูกเปิดเผยออกมาจากปากของท่านภาคภูมิไม่ได้ยืนยันแต่รับฟังคุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้แต่ผมจะโปรย2 เรื่องนี้และเปิดเสียงที่เมื่อวานนี้ท่านภาคภูมิพูดอยู่ในรายการนะครับเอาประเด็นแรกก่อนประเด็นเรื่องของตำรวจ200 นายกรณีตำรวจ200 นายนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่2ความสัมพันธ์กับมินนี่เลย2 ประเด็นเอาประเด็นแรกนะครับท่านภาคภูมิให้ข้อมูลในรายการถกไม่เถียงเมื่อวานนี้ได้มีการพูดถึงกรณีตำรวจ200 นายนะฮะโดยมีการตั้งคำถามว่าไม่น่าจะมีเว็บพนันไหนนะฮะที่ต้องจ่ายสวยตำรวจ200 กว่านายเพราะเงินที่ถูกจ่ายออกไปมีทั้งตำรวจจราจรพนักงานสอบสวนแม้กระทั่งตำรวจภูธรภาค8ทั้งที่เว็บพนันอยู่ในพื้นที่ภาค9พร้อมเรียกร้องให้คุณพิมพ์วิไลและคุณอู๊ดหัดใหญ่ใช่ไหมฉายาเขาใช่ไหมอู๊ดหัดใหญ่ออกมาพูดความจริงซะแล้วคุณภาคภูมิบอกว่าท่านโกหกต่อไปไม่ได้แล้วเราไปฟังบางช่วงบางตอนไหมฮะที่ท่านภาคภูมิพูดในรายการเมื่อวานนี้เชิญครับครับผมรู้ขั้นตอนกระบวนการของเรื่องนี้นะครับมีทนายคนหนึ่งที่ชื่อดังที่อยู่ในเรือนจำนะครับเข้าไปที่สำนักงานทนายแล้วก็เชิญคุณพิมพ์วิไลไปคุยกันจากนั้นก็ออกมามีเหตุการณ์ว่าออกมาแถลงข่าวไปร้องเรียนตรงนั้นไปแจ้งความตรงนี้
ไปดำเนินคดีไปให้ตำรวจกล่าวหาตำรวจเป็นหลัก10หลักร้อยคนนะครับจนเป็นที่มาของกลตลเขาบอกว่ามีตำรวจ200กว่าคนเนี่ยมีเส้นเงินเข้าไปเกี่ยวข้องมันมีเว็บพนันไหนที่ต้องจ่ายสวยตำรวจถึง200กว่าคนมันเป็นไปไม่ได้จราจรต้องจ่ายเหรอตำรวจเว็บพนันอยู่ภาค9ต้องจ่ายตำรวจภาค8เหรอต้องจ่ายให้กับตำรวจสอบสวนเหลือโรงพักต้องเหลือ200กว่าคนเนี่ยผมว่าเราต้องเรียกร้องว่าให้ความเป็นธรรมกับเขาต้องมีการสอบสวนผมเชื่อว่าคนผิดมีแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณอู๊ดหาดใหญ่คุณต้องออกมาพูดความจริงนะครับคุณพิมพ์วิไลคุณต้องพูดความจริงเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณโกหกต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับแสดงว่าท่านภาคภูมิกำลังจะบอกว่ามีการเซตให้ออกมาพูดข้อมูลที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงเหรอฮะจากบุคคลที่พูดถึงเนี่ยทั้งพิมพ์วิไลทั้งอะไรเนี่ยจริงๆเนี่ยกรรมาธิการเชิญผมไปแบบวันนั้นก็ได้นะครับผมจะไปตอบแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะผมรู้ข้อมูลมาว่ามันไม่จริงยังไงเพราะนั้นอันนี้สะเทือนเลยนะฮะอันนี้สะเทือนเลยท่านไตรรงค์ไม่เคยเพิ่งได้ฟังท่านภาคภูมิพูดประเด็นนี้ครั้งแรกเพราะวันนี้ท่านติดภารกิจท่านไม่ได้ดูรายการครับความหมายถ้าผมตีแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆนะคุณผู้ชมความหมายที่บอกว่ามีตำรวจ200กว่านายเกี่ยวพันมีเส้นเงินจากพิมพ์วิไลนู่นนี่นั่นนะครับท่านภาคภูมิกำลังจะบอกว่าคุณพิมพ์วิไลให้การหรือให้ข้อมูลที่อาจจะสร้างขึ้นมาเป็นเท็จเพื่อให้โยงกับตำรวจ200นายนี้คืออย่างนี้นะครับผมเรียนเยอะกันนะครับในประเด็นนี้ก็เพิ่งได้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยในส่วนของคุณพิมพ์วิไลเนี่ยก็ได้พบกับท่านก็ที่กรรมธิการนะครับกรรมธิการความมั่นคงความมั่นคงซึ่งในวันนั้นเนี่ยผมก็ได้ถามท่านนะครับในประเด็นที่ท่านพูดกล่าวหาเจ้าที่ตำรวจอยู่ชุดหนึ่งเนี่ยพอถามถึงข้อมูลท่านก็จะกล่าวอ้างว่าได้รับฟังมาจากขวัญไม่ทราบนามสกุลแต่ข้อสังเกตนะครับท่านมากับท่านบิ๊กโจ๊กนะครับแล้วก็นั่งข้างท่านบิ๊กโจ๊กและในจังหวะที่จะมีการกล่าวหาโดยอ้างว่าข้อมูลมาจากบุคคลที่ภาษาตำรวจเรียกว่าเลื่อนลอยไม่มีตัวตนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ท่านบอกไม่ทราบนามสกุลไม่รู้จักทั้งที่ทำงานด้วยกันมาเป็นเวลาปีกว่า2 ปีนะครับก็เหมือนลักษณะท่านบิ๊กโจ๊กถามนำท่านตอบเหมือนรับลูกกันก็ไปพิจารณาดูกันนะครับผมก็คงให้คอมเมนต์ในกรณีนี้ได้เพียงเท่านี้นะครับตำรวจได้มีการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้หรือเปล่าฮะ200กว่านายตำรวจที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีผัวพันกับในส่วนนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องคดีอาญาก่อนในเรื่องคดีอาญาเนี่ยในเส้นเงินที่เกี่ยวพันกับตำรวจ200คนเนี่ยนะครับจะไปพันกับเว็บวีนัทที่ทางตำรวจสงขลาเนี่ยดำเนินการและก็เกี่ยวพันไปถึงท่านผบ.ต่อนะครับทั้งหมดเนี่ยถูกสั่งไต่สวนและตามที่ผมเรียนอันนี้รวมกันในคดีของท่านผบ.ต่อเส้นเงินทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคดีนี้ถูกส่งไปปปช.และมีการดำเนินการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนคดีอาญาไปแล้วนะครับในส่วนวินัยตอนนี้อยู่ในชั้นการดำเนินการของกรตล.ชุดของท่านเรวัตตามที่ปรากฏเป็นข่าวครับโอเคได้แต่ว่าสิ่งที่ท่านภาคภูมิพูดเมื่อวานนี้ในรายการนะฮะยังไงก็ท่านบอกเลยนะว่าคุณพิมพ์วิไลคุณอู๊ดหาดใหญ่นี่สื่อสารไปเลยนะครับบอกว่าท้าดีเบตเลยนะฮะมาพูดกันความจริงนะตกลงเรื่องของตำรวจ200นายนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอันนี้ก็ฝากสื่อสารออกไปนี่คือประเด็นแรกที่ท่านพูดในรายการที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนซึ่งเกิดขึ้นในรายการถกไม่เถียงเมื่อวานนี้กับกรณีของมินนี่ครับคุณผู้ชมท่านภาคภูมิหรือว่ารองหนึ่งนี่นะฮะก็เปิดใจครั้งแรกในรายการถกไม่เถียงเมื่อวานนี้ถึงกรณีมินนี่คุณภาคภูมินะครับท้ากลางรายการเลยฮะบอกว่าให้ไปเช็คโทรศัพท์มือถือมินนี่ว่าตำรวจนะที่เป็นตำรวจบิ๊กตำรวจที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือที่มีการพูดคุยโทรหากับมินนี่เนี่ยคือใครกันแน่ฟังเสียงบางช่วงบางตอนในการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ครับมีชื่อหนึ่งที่พิมพ์เข้ามาเยอะมากนะครับผมพูดตรงๆเลยคือชื่อมินนี่นะครับแล้วผมเรียนถามท่านตรงๆเลยครับว่าอันเนี้ยชื่อนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความคับแค้นใจของท่านหรือเปล่าในการที่ท่านออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กครั้งนี้ไม่มีเลยนะครับแต่ผมจะพูดรายการนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับการเจอกันของมินนี่เนี่ยนะครับครั้งแรกที่ท่าน
ท่านสุรเชษฐ์ท่านเคยให้ข่าวว่าไปเจอกันที่ประเทศลาวโดยมีผมพาไปนะครับ ผมก็อยากเรียนให้ท่านว่าในที่ประเทศลาวในงานเลี้ยงนั้นผมไม่ได้ไปนะครับ แต่มีการเจอกันระหว่างท่านกับมินนี่โอเค หลังจากนั้นกลับมามีการทำบุญที่จังหวัดหนองคาย ผมก็ไปร่วมท่านเชิญมินนี่มานะครับ ผมก็เจอมินนี่ที่นั่นภาพถ่ายที่นั่งตักหอมแก้มเกิดที่จังหวัดอุดรมีเพื่อนพี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ยนั่งอยู่ในโต๊ะนั้นหลายคนนะครับ ผมเนี่ยถ้าจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าในภาพถ่ายงานเลี้ยงที่มินนี่ร้องเพลงอยู่ข้างบนในเวทีที่มีทนายตั้มอยู่ด้วยนะมีพยานยืนว่าผมก็ไม่ได้ไปเรื่องนี้ผมไม่เคยพูดกับใครมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมเฉยมาตลอดรับมาตลอดเนี่ยนะครับ ถามว่าความสัมพันธ์ของผมกับมินนี่มีไหมมีนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยพามินนี่ไปเปิดเผยไปงานอะไรต่างๆอย่างที่ท่านพูดเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาผมก็มันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงผมก็เฉยๆแต่ให้ท่านตอบว่าเรื่องนี้จริงไหมนะครับแล้วใครเป็นคนเชิญมินนี่มางานต่างๆนะครับ ถ้าท่านเห็นว่ามินนี่ถูกจับครั้งที่2เนี่ยนะครับลองถามกองจัดการไซเบอร์ว่ามีการตรวจยึดโทรศัพท์มินนี่แล้วมีข่าวมาว่ามีการคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยมีผมคุยไหมหรือมินนี่คุยกับใครผมตั้งคำถามไว้แค่นี้ครับให้ท่านตอบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ถูกเปิดเผยในรายการเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน เท่ากับว่าท่านภาคภูมิก็ไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่ถูกอ้างว่าที่ถูกอ้างจากท่านบิ๊กโจ๊กว่าเอ้ยนี่นะมันเจอมินนี่ตรงนี้กับท่านภาคภูมิแต่ประเด็นสำคัญไม่ถึงนั้นประเด็นสำคัญคือโทรศัพท์ที่มินนี่ถูกจับในครั้งที่2แล้วมีการโทรคุยกับตำรวจท่านผู้ใหญ่ที่คุณภาคภูมิอ้างเนี่ยเราให้ไปดูเลยว่าในโทรศัพท์เนี่ยตกลงเนี่ยเขาโทรหาใครคุยกับใครกันแน่ท่านไตรรงค์ครับ ครับ ได้เห็นโทรศัพท์หรือเปล่า หรือว่าลูกน้องท่านได้รายงานหรือเปล่าว่าเฮ้ยท่านครับในโทรศัพท์เนี่ยมีการโทรหาจุดๆแล้วจุดๆคนนั้นคือใครก็ต้องเรียนว่าก็ได้รับรายงานนะครับในข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินคดีทั้ง2ครั้งนะครับของที่เกี่ยวพันกับคุณมินนี่นะครับผมก็เรียนว่าจากข้อมูลเนี่ยในที่สุดเนี่ยข้อมูลส่วนนี้ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ในที่สุดเนี่ยก็มีการนำไปสู่การร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับท่านรองโจ๊กว่าเพราะว่าเห็นว่าเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับเจ้าของเว็บพนันนะครับผมขออนุญาตเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคโอเคเอาเป็นว่าที่โทรคุยกันตอนถูกจับเนี่ยเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือเปล่าครับก็เป็นเป็นตำรวจยศมียศมียศแล้วกันฮะมียศโอเคมียศใหญ่โตงั้นอีกคำถามหนึ่งไอ้ตำรวจที่มียศคนนั้นน่ะไม่ใช่ท่านภาคภูมิใช่ไหมครับต้องยศใหญ่กว่าท่านภาคภูมิเลยครับโอเคแค่นี้ผมขอไปประเด็นเรื่องของการกระแสข่าวที่ท่านทนายบอกว่าจริงไม่จริงแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องของพรบอุ้มหายครับนะฮะเรื่องของการอุ้มคนใกล้ตัวของกรรมการครับปปช.ท่านนี้เรื่องถูกอุ้มเพื่อไปทำอะไรบางอย่างโดยใครเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าคุณสุรสิทธิ์เนี่ยเจ้าที่รักษาความปลอดภัยประจำตัวกรรมการปปช.ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับจะถูกอุ้มไปเมื่อไหร่วันไหนแต่ในส่วนการปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยยืนยันว่าปฏิบัติตามกฎหมายไม่มีการอุ้มนะครับเจ้าที่ตำรวจได้มีการบันทึกวิดีโอนะครับตลอดปกปิดแต่อย่างใดภายใต้การดูแลนะครับเขาเรียกว่าอะไรภายใต้การรับรู้นะครับของญาติแฟนสาวของคุณสุรสิทธิ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถูกอุ้มวันไหนเมื่อไหร่ผมไม่รู้นะฮะก็อาจจะเป็นอย่างที่ท่านทนายพูดว่าท่านอาจจะถูกอุ้มนะครับโดยคนกลุ่มใดแต่คงไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจและอาจจะถูกอุ้มไปบีบที่จะต้องให้การอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเรามีพยานหลักฐานแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะได้แถลงข่าวเรื่องนี้นะครับโดยจะให้ทางเจ้าที่ตำรวจในชุดที่ไปทำการตรวจค้นในวันนั้นครับได้มาร่วมแถลงข่าวด้วยนะครับแสดงว่ามีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าก็เดี๋ยวผมได้บอกไม่ผิดพรบอุ้มหายไม่ผิดแน่นอนครับพรบอุ้มหายเนี่ยจะต้องเป็นการกระทำของพนักงานรัฐเจ้าที่รัฐนะครับที่กระทำต่อผู้ต้องหาเพื่อที่จะ
รีดเอาข้อมูล มีการนำพาไปปลดปิดชะตากรรมไม่ว่าซึ่งไม่ใช่เลยครับในครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการตามกฎหมายนะครับ โอเค มีการขอหมายค้นจากศาลอย่างถูกต้อง อ่า นะครับในการปฏิบัติเนี่ยก็มีการบันทึกวิดีโอเป็นพยานหลักฐาน เพื่อเห็นว่าเราปฏิบัติถูกต้องตลอดบันทึกเนี่ยผมทราบจากเขาว่าบันทึกเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงนะฮะ โอเค นะครับ งั้นผมเรียนถามท่านนะครับว่าคนใกล้ตัวหรือบอดี้การ์ดของปปชท่านเนี้ฮะบอดี้การ์ดคนเนี้ย ครับ อยู่ในสถานะอะไรตอนนี้ครับ ผมเรียนนะฮะว่าในเอาณวันนั้นแล้วกัน อ่ะ นะครับณวันนั้นเนี่ยทางเจ้าที่ชุดสืบสวนหลังจาก อ่ะ ไปตรวจค้นเนี่ย อ่ะ แล้วก็ได้รับทราบข้อมูลจากการซักถามเบื้องต้นนะครับ ก็ได้แจ้งให้กับทางคณะพนักงานสอบสวนทราบ พนักงานสอบสวนเนี่ยพอได้ทราบเนี่ยก็เห็นว่าคุณสุรสิทธิ์เนี่ยน่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรับรู้นะครับ กับการตกลงในการรับสินบนทองคำแท่งในครั้งนี้ โอเค นะครับ ก็จะตกอยู่ในฐานะที่ผมอ้างคำพิพากษาศาลฎีกานะครับว่าพวกเนี้ยมันมีการตกลงกันมาก่อน โอเค เขาแค่นั่งอยู่ในรถแล้วก็รับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพนักงานสอบสวนเชื่ออย่างนั้นด้วยเนี่ย อืม ก็มีการ อืม ส่งประเด็นไป ให้พนักงานสอบสวนที่สพท่าฉางทำการสอบสวนให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยคุณสุรสิทธิ์เนี่ยทางชุดสืบสวนและสอบสวนเนี่ยที่ได้รับทราบข้อมูลเนี่ยเชื่อนะครับ อืม เชื่อว่าคุณสุรสิทธิ์เนี่ยไม่มีส่วนรับรู้กับกระบวนการนี้ในครั้งนั้นนะครับ แล้วกรรมการปปชท่านนี้แหละครับ ต้องใช้คำว่าบิ๊กกับปปชเลยนะฮะตกลงท่านอยู่ในสถานะอะไรฮะ ในเรื่องของท่านกรรมการปปชนะครับว่าท่านจะอยู่ในสถานะใดเนี่ยเนื่องจากการดำเนินการกับกรรมการองค์กรอิสระองค์กรนี้นะครับคือปปชเนี่ยมีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะ ครับ ว่าจะต้องไปอีกช่องทางหนึ่ง ครับ ซึ่งตรงเนี้ยทางพนักงานสอบสวนนะครับก็ได้ทำหนังสือถึงปปช ครับ แจ้งให้ทราบ ครับ นะครับ อืม ไปแล้วนะครับซึ่งทางปปชก็ต้องพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไร โอเค เป็นหน้าที่ของปปชใน ครับว่าจะดำเนินการอย่างไร เพราะในที่สุดเนี่ยเรื่องนี้จะต้องนำไปสู่การส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อที่จะทำการไต่สวน โอเค ครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็เรียนนะฮะว่าในคดีนี้ทั้งหมดเนี่ยข้อเท็จจริงขนาดนี้คนที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นบุคคลที่มีสภาพทางสังคม ครับ และหน้าที่การงานสูงทุกเรื่องเลย ครับ อยากให้คดีเนี้ยทั้งหมดนะครับ ครับ ไปขึ้นสู่การพิจารณาคดีของศาลนะครับ ส่วนศาลสถิตยุติธรรมท่านจะตัดสินอย่างไรเนี่ย โอเค ผมเชื่อว่าทุกคนยอมรับนะครับ ดีกว่ามาสู้กันในสื่อสังคมออนไลน์ ฮะ สู้กันผ่านศาลสื่อสังคมออนไลน์ แล้วก็ ให้เกรียนคีย์บอร์ดหรืออินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้ตัดสิน แหมพอท่านพูดถึงเกรียนคีย์บอร์ดหรือว่าสังคมออนไลน์ผู้ตัดสินเมื่อวานนี้ทำโพลรายการผมนะครับคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวเพิ่งส่งเข้ามาทีมงานของผมแป๊บหนึ่งเพิ่งเห็นอะไรฮะดาว8แฉกดาว8แฉกยังไงฮะเอาขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวท่านตาลงจะพูดนี่ฮะมีคนปล่อยข่าวลือว่าโจ๊กบินแล้วโจ๊กนี้ไม่แน่ใจว่าโจ๊กไหนนะฮะแต่ดาว8แฉกเนี่ยจะเป็นเพจที่ตามเรื่องของตำรวจอยู่แล้วใช่ไหมในวงการตำรวจโจ๊กบินแล้วคุณผู้ชมมีข่าวลือนะฮะต้องบอกว่าข่าวลือนะครับและเราเองทีมงานของผมน้องโบเอาอันเนี้ยแตะไปส่งไลน์ไปหาท่านสุรเชษฐ์หักพานเลยนะครับถามว่าสวัสดีค่ะพี่โจ๊กรบกวนสอบถามค่ะตอนนี้พี่ยังอยู่ประเทศไทยอยู่ไหมคะเดี๋ยวรอนะฮะว่าท่านบิ๊กโจ๊กจะอ่านไลน์แล้วตอบหรือเปล่าเอาอันนี้เขาบอกข่าวลือนะฮะเพราะฉะนั้นข่าวลือเรา ครับ ก็เป็นข่าวลือเนาะแต่พี่ตู่เคยพูดไว้อะไรนะว่าข่าวลือมักจะเป็นความจริงที่มาก่อนเวลาอะไรกับผมไม่แน่ใจนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในมุมของตำรวจสถานะของท่านบิ๊กโจ๊กนี่คือท่านสามารถที่จะไปไหนมาไหนได้หรือเปล่าหรือ ครับ ยังไง ก็ตอนนี้นะครับ ฮะ ท่านยังเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ ครับ นะครับ แล้วก็ยังไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการถูกแจ้งข้อกล่าวหา มีการประกันตัวหรืออะไรมาเกี่ยวข้องนะครับ อือฮึท่านทราบไหมว่าท่านสุรเชษฐ์อยู่ที่ไหน ไม่ทรา ล่า บ สุด ครับ ตำรวจไม่ได้มีการ ผมส่วนตัวผมไม่ทราบ อ๋อโอเคอ่ะไม่เป็นไรเข้าใจอย่างนี้ฮะท่านครับ พอโปรยถึงเรื่องโพลนะต่อกลับมาต่อโพลเมื่อวานนี้รายการผมนะฮะคุณผู้ชมกว่า 60% ยังเชื่อฝั่งของท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยฮะที่เราทำโหวตน่ะ 8,000 กว่าโหวตนะเมื่อวานนี้ที่โหวตกันเข้ามาในช่วงเวลาในรายการนะครับคุณผู้ชม ครับ 64% เชื่ออยู่ทีมบิ๊กโจ๊ก ครับ
36%อยู่ทีมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับ อันนี้ท่านคิดยังไงทำไมประชาชนถึงยังเทคะแนนหรือว่ายังอยู่ทีมบิ๊กโจ๊กทั้งที่ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยถ้าฟังแล้วจากท่านภาคภูมิหรือจากหลักฐานต่างๆที่ท่านไตรรงค์พูดมาทั้งหมดเนี่ยโหมันดูแน่นมากเลยนะฮะมันดูแน่นมากนะครับ ก็ แต่สัง ผม ค เรียน ไป อย่าง ใ นี้นะครับว่าถ้าเราฟังจากโพลซึ่งก็ถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นสารโซเชียลแล้วกันนะครับ เอาเป็นความคิดเห็นของโซเชียล เป็นความคิดเห็นของโซเชียลเนี่ยผมก็น้อมรับนะครับ เพราะเรื่องอย่างเนี้ยมันอยู่ที่การผลิตข่าวนะครับ หรือการทำ I.O. นะครับหรือการผลิตซ้ำวาทกรรมใดก็ตามเนี่ย ครับ อย่างที่ผมเรียนเนี่ยหลายครั้งเนี่ยอย่างเช่นคดีบิ๊กโจ๊กไวคดีบิ๊กต่อช้าเนี่ยพี่น้องประชาชนยังไม่ทราบข้อเท็จจริงตามกฎหมายเลยว่าจริง ๆ มันสลับกัน คดีบิ๊กโจ๊กต่างหากที่ช้ายังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับอย่างเนี้ยพี่น้องประชาชนที่รับทราบเนี่ยก็อาจจะมีจำนวนน้อยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมถึงได้ตั้งคำถามกลับไปว่า ผมเชื่อว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ฝั่ง36หรือท่านจะอยู่ฝั่ง64ผมเชื่อว่าท่านอยากให้คดีใหญ่ขนาดนี้มันไปยุติที่การพิจารณาคดีของศาลยุติธรรม มากกว่าที่จะมาจบอยู่แค่นี้ ประเทศไทยเราจะรับกันอย่างนี้เหรอครับว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับระดับท่านรองโจ๊กหรือในคดีล่าสุดเรื่องรับสินบนทองคำแท่งมันจะจบอยู่แค่ตรงนี้เหรอครับมันจะไม่มีบรรทัดฐานทางกฎหมายที่จะนำไปใช้ในอนาคตเลยหรือว่าถ้ามีการกระทำอย่างนี้นะอย่างนี้ถือว่าผิดถ้ามีการกระทำอย่างนี้นะไม่เป็นไรนะครับเอาพยานหลักฐานของทั้งสองฝั่งนะครับไปสู้กันที่ศาลดีไหมครับให้กระบวนการเดินไปตามปกติ และไปสู่การพิจารณาคดีของศาลยุติธรรมนะครับผมเชื่อว่าทั้งฝั่ง36และ64ส่วนใหญ่เนี่ยคงอยากให้คดีไปจบที่ศาลจะได้ไปดูไงครับว่าพยานหลักฐานเนี่ยที่ทางตำรวจไม่เคยพูดหรือพูดไม่ได้เนี่ยพูดได้นิดหน่อยเนี่ยวันนั้นเปิดกันเต็มๆทางท่านรองโจ๊กทางท่านผู้ที่ถูกกล่าวหาทางฝั่งท่านรองโจ๊กท่านก็ได้พยานหลักฐานมาและในที่สุดพอศาลตัดสินอย่างไรเป็นที่ยุติเนี่ยถ้าท่านชนะนะครับศาลยกฟ้องหรืออะไรแล้วก็บอกเลยว่าทางเดียนบิดท่านฟ้องกลับเลยครับเอาให้เต็มที่เพราะตอนนี้ท่านจะฟ้องกลับมันก็ติดอยู่ตรงนี้ว่าคดีมันยังไปไม่ถึงไหนอันนี้ยุติธรรมเลยแฟร์ๆแล้วศาลตัดสินว่าบิ๊กโจ๊กไม่เกี่ยวข้องหยุดต้องถามท่านรองโจ๊กครับท่านพร้อมให้คดีขึ้นสู่ศาลไหมท่านอยากให้คดีขึ้นสู่ศาลไวๆไหมไม่ว่าสำนวนจะมาที่ตำรวจนะครับตำรวจทำได้เต็มที่ก็คือมีความเห็นทางคดีส่งไปที่อัยการเห็นตามก็ไปสู่ศาลไปตัดสินกันที่ศาลนะครับและคดีก็โทษต่ำนะครับหรือถ้าปปชส่งกลับมาเป็นคดีเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ก็ต้องไปศาลอยู่ดีท่านให้คดีไปไวดีไหมครับจะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันอย่างนี้จะได้ไม่ต้องให้แฟนคลับของท่านเนี่ยกังวลใจเอาให้สบายใจเลยคือไปสู้กันที่ศาลผมเชื่อว่าท่านก็คงเชื่อมั่นในศาลสถิตยุติธรรมว่าเป็นองค์กรในกระบวนการยุติธรรมที่พี่น้องประชาชนมั่นใจมากที่สุดอีกประเด็นหนึ่งครับตอนนี้ท่านภาคภูมิออกมาแล้วก็ชัดเจนเป็นคนอดีตคนสนิทนะฮะจะเรียกว่าอดีตคนสนิทหรือเปล่าเขาอาจจะยังสนิทกันก็ได้เราไม่รู้นะครับแต่เป็นว่าก็คือคนใกล้ตัวของคุณบิ๊กโจ๊กออกมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ออกมาเปิดเผยหลักฐานต่างๆให้กับทางตำรวจเพื่อดำเนินคดีแล้วลูกน้องคนอื่นๆล่ะครับมีข้อมูลไหมครับว่าแต่ละท่านยกตัวอย่างเช่นคุณคริสหรือคุณเขมออกมาอยู่ฝั่งของทางด้านกับภาคภูมิหรือเปล่าท่านทราบมีข้อมูลตรงนี้ไหมฮะหรือแม้แต่ท่านอื่นๆเช่นพลตำรวจตรีนำเกียรติเป็นต้นคือเรียนอย่างนี้นะครับว่าอย่าเรียกว่ามาอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนั้นเลยครับก็อยู่ที่ว่าพยานนะครับหรือผู้ที่อยู่ภายใต้สภาวะกดดันหรือจำยอมแบบท่านภาคภูมิที่ท่านออกมาพูดเนี่ยว่าท่านอยู่ภายใต้สภาวะนี้มานานและท่านเห็นว่าการกระทำนั้นไม่ถูกต้องแล้วท่านมีพยานหลักฐานอยู่ในมือท่านรับรู้ข้อมูลนะครับท่านผมต้องเรียนว่าท่านกลับใจหรือยุติในการที่จะอยู่ร่วมกับกลุ่มผู้กระทำความผิดเพราะท่านเห็นแล้วว่ามันต่อเนื่องต่อสู้คดีไปในแบบที่ในที่สุดมันก็มีคดีนี้ออกมามันมีการกระทำความผิดเพิ่มมาอีกนะครับท่านยุติบทบาทตรงนั้นเห็นว่ายับยั้งนะครับและก็เอาพยานหลักฐานมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้องและพร้อมที่จะรับทุกสภาพอันนี้ผมฟังที่ท่านพูดไม่ว่าในที่สุดท่านจะถูกปปชพิจารณาว่าต้องเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกไต่สวนนะครับหรือในที่สุดจะต้องถูกฟ้องต่อศาลอย่างไรท่านก็พร้อม
นะครับและก็รับสิทธิตามกฎหมายในฐานะที่ท่านเอาพยานหลักฐานในคดีออกมาให้เจ้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอื่นถ้าเห็นว่าตนเองเนี่ยไม่อยากที่จะร่วมกระทำความผิดนะครับถ้าท่านคิดอย่างนี้นะฮะผมก็ยืนยันว่าเป็นสิทธิของท่านนะครับที่จะนำพยานหลักฐานมาพบเจ้าที่ตำรวจหรือไม่ให้ข้อมูลกับเจ้าที่ตำรวจท่านภาคภูมิออกมาพูดเมื่อวานนี้ด้วยว่ามีลูกน้องที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับจากท่านบิ๊กโจ๊กนี่คือคำกล่าวอ้างของท่านนะครับไม่ทราบว่าในส่วนของอดีตลูกน้องจะมีการแจ้งความเรื่องของทำร้ายร่างกายด้วยหรือเปล่าท่านพอทราบไหมครับมีอันนี้เป็นเรื่องการแสดงเจตจำนงตรงนี้ไหมคือตรงนี้คงต้องเป็นเรื่องของผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับว่าท่านมีการถูกทำร้ายร่างกายจริงหรือไม่นะครับแล้วท่านเห็นว่าการที่ท่านถูกทำร้ายร่างกายโดยบุคคลที่มีสภาพตำแหน่งสูงกว่าเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับชั้นผู้น้อยถูกผู้ใหญ่รังแกเนี่ยเราเห็นอยู่ในหลายหน่วยงานสังคมรับไม่ได้หรอกครับเรื่องนี้ถ้าท่านเห็นว่าท่านถูกรังแกอย่างนี้ท่านจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองไหมท่านจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนที่อยู่ในสถานะแบบเดียวกับท่านไม่ต้องมาโดนแบบท่านจากบุคคลอื่นนะฮะไม่เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กก็ได้นะครับเราเห็นในหลายหน่วยงานที่ชั้นผู้น้อยเนี่ยออกมาร้องเรียนว่าถูกทำร้ายร่างกายนะครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านตรงนี้ผมคงให้ความเห็นอะไรไม่ได้คุณผู้ชมครับคดีนี้ต้องบอกว่าเป็นการเดิมพันศักดิ์ศรีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะฮะเพราะว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาก็เป็นอดีตตำรวจใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องเห็นถึงผมใช้คำประชาชนชาวบ้านแล้วกันก็คือความเน่าเฟะหรือว่าเละตุ้มเป๊ะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ไม่ใช่องค์กรแต่เป็นเฉพาะบุคคลบางบุคคลและพ่อแม่พี่น้องตำรวจ 200,000 กว่านายทั่วประเทศไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวจะหมดกำลังใจกันนะครับผมก็นิดเดียวนะฮะอยากจะขอความเป็นธรรมให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับการทำอย่างนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราถือว่าเราทำตรงไปตรงมาแม้ผู้กระทำความผิดเนี่ยจะเป็นถึงอดีตผู้บัญชาชั้นสูงนะครับเราก็ยอมทำนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทำคดีแบบนี้ในที่สุดจะมีมุมกลับว่ามองเข้าไปเนี่ยดูดิขนาดเป็นถึงรองผบตรยังทำผิดอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องทำอย่างตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ไม่มีอคตินะครับโอเคท่านพูดประเด็นนี้ดีมากเพราะผมจะถามต่อเลยนะครับสุดท้ายที่ผมบอกเป็นการเดิมพันคุณผู้ชมฟังตามผมนะครับแล้วถ้าสมมติสรุปออกมาด้วยความเคารพนะครับผมไม่รู้แล้วผมไม่ก้าวล่วงว่าศาลท่านจะตัดสินอย่างไรสมมุติเกิดมีการตัดสินออกมาแล้วบิ๊กโจ๊กไม่ผิดสมมตินะผมด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่ผิดทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงตัวท่านเองจะมีการแสดงความรับผิดชอบอะไรหรือไม่ต่อกรณีนี้หรือจะอธิบายกับสังคมยังไงว่าโอ้ยเราเล่นมาขนาดนี้หลักฐานแน่นขนาดนี้พอถึงเวลาปุ๊บอ้าวศาลยกอย่างนี้เป็นต้นจะเกิดอะไรขึ้นฮะผมเรียนว่าผมอยากให้ขึ้นไปสู่การพิจารณาคดีของศาลนะแล้วก็ยืนยันว่าทางเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายและกระบวนการนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานหลักฐานวัตถุหรือนิติวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็พร้อมที่จะนำพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปสู้ในการพิจารณาคดีของศาลส่วนศาลสถิตยุติธรรมท่านจะมีคำพิพากษาอย่างไรนะครับที่สุดเป็นอย่างไรก็ต้องน้อมรับครับแล้วถ้าท่านบิ๊กโจ๊กฟ้องกลับก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่จะใช้สิทธิ์ในการดำเนินการทางศาลทางกฎหมายของท่านอยู่แล้วอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับเราเป็นตำรวจเราก็โดนดำเนินการอย่างนี้มาบ่อยครั้งไม่ได้กังวลเลยครับแต่ยืนยันว่าทำทุกอย่างตามกระบวนการถูกต้องครับต้องทำทุกอย่างตามกระบวนการที่ถูกต้องตามพยานหลักฐานและตามกฎหมายครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโอ้โหรู้สึกคอมเมนต์เข้ามาหลากหลายเหลือเกินนะฮะคุณโบครับแต่พูดคุยมาถึงตรงนี้ผมขออนุญาตท่านฮะอันนี้ผมขอมอบของให้ท่านนิดนึงนะฮะรวมกันไม่ถึง 3,000 บาทนะครับท่านครับขออนุญาตนะครับอันแรกก่อนเลยนะครับขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นอูมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอ
รืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือก My Basin จาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศ My Basin จาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ My Basin ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับหลังจากอมเสร็จแล้วนะฮะท่านอาจจะต้องดมต่อหรือเปล่านะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่เป็นไรครับผมวางตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับนี่นะครับคุณผู้ชมยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับคุณผู้ชมบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับนี่คือสูตรนะดั้งเดิมของเขาก็คือเนี่ยฮะกระปุกสีน้ำเงินนะฮะฉลากสีเหลืองนะครับแต่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองยังมีสูตรดอกไม้หอมด้วยนะครับซึ่งสูตรดอกไม้หอมนี้ได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะฮะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ชอบทำอาหารนะฮะต้องฟังทางนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะฮะใน3ขั้นตอนทำได้หลากหลายเมนูเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ครับ Easy Life มาพร้อม8โปรแกรมอัตโนมัติเพื่อเครื่องดื่มธัญพืชสดใหม่สะอาดเข้มข้นในแบบของคุณนะครับ Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอันนี้คือ Seagull Electric นะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่ฮะ Seagull Electric นะครับและผมก็มีเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายนะฮะนี่ฮะ Mini Food Chopper นี่นะฮะตัวนี้นะครับมอบให้ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับท่านครับต่อกันอีกนิดนึงนะฮะยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตาหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายนะฮะจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่นะฮะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตาหารคู่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่มอบให้ท่าน2 ขวดด้วยตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับและเรามีอัปเดตเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฮะอัปเดตเดี๋ยวก่อนนะครับอัปเดตจากดา8 แฉกเพิ่มเติมใช่ไหมฮะเอาขึ้นมาเลยไหมโอเคเดี๋ยวทีมงานเตรียมก่อนนี่ คนใกล้ตัวบอกว่าเขาไปปฏิบัติธรรมแต่จังหวัดไหนไม่ได้บอกเอ้าตกลงบินนี่คือบินไปต่างจังหวัดแสดงว่ายังอยู่ในประเทศไทยใช่หรือไม่นะครับคนใกล้ตัวบอกว่าเขาไปปฏิบัติธรรมแต่จังหวัดไหนไม่ได้บอกนะครับยังมีข้อมูลจากทางด้านของท่านภาคภูมิเพิ่มเติมด้วยนะฮะเดี๋ยวมาฟังกันนะฮะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นฟังตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณนะฮะผงปรุงรสรส1นะครับสนับสนุนนะฮะรายการนะครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรส1ครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รส1ครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรส1 Number 1ปรุงอร่อยแน่รส1นะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market นะรวมถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รส1ครับขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับรส1นะครับต่อครับใครที่กำลังมองหาบ้านหรือว่าคอนโดนะฮะแนะนำแอปนี้เลยนะครับแอปบ้านแอปบ้านนะครับby Jam นะฮะแอปบ้าน by Jam เป็นแอปค้นหาอสังหานะครับจากเครือ Jmart Group ครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการนะครับเป็นบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายนะครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีเลยนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกนะฮะให้โหลดแอปบ้านแอปบ้านนี่นะครับติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับจากเครือ Jmart Group นะครับแอปบ้านนะฮะขออภัยทางรถ1นี่ทางทีมงานเตือนผมขออภัยฮะพอดีของเราเยอะนิดหนึ่งยังมีจากรถ1นี่รถ1นี่ของดีครับขอบคุณมากๆวันนี้ท่านครับขอบคุณครับท่านครับวันนี้นะฮะมีอีก1นวัตกรรมใหม่คุณผู้ชมครับนี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะฮะที่ทำงานง่ายก็คือเสียบสาย USB เชื่อมต่อง่ายนะฮะ USB Type C เสียบไปพร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันทีเลย 2,000 บาทนะครับสำหรับ BrainTech Tri Screen นะครับนี่ฮะใส่โค้ด Let's Play AI BrainTech Tri Screen ขอบคุณมากๆนะครับต่อกันอีกนิดนึงครับท่านครับอย่าเพิ่งเบื่อนะอันนี้พอดีเดี๋ยวท่านมีลูกน้องช่วยถือ ครับ ของกลับมาด้วยนี่ขอบคุณครับ
บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะฮะคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express นะฮะยังมีแบรนด์ Clean D ของ Big C นะฮะแล้วก็ก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ติดต่อได้นะฮะ และอีกนิดนึงสั้น ๆ นิดเดียว คุณผู้ชมที่ชม YouTube อยู่ณตอนนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายตะกร้าตรงนี้นะฮะในช่องทางกองคอมเมนต์ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีสินค้าต่างๆ มากมายที่คุณสามารถที่จะช็อปได้เลยนะครับหนึ่งในนั้นคือผลิตภัณฑ์ของชนอโรมาทีนะครับเป็นครีมทามือนะสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับ CHOL พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือนะครับนี่คือครีมทามือที่ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยผิวมือได้นะครับเพราะเราใช้น้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีน้ำหอมนะฮะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่เหนียวเหนอะหนานะครับซึมไวบอกได้เลยนะครับทาเสร็จปุ๊บสามารถที่จะไถมือถือได้ลื่นปื๊ดเลยนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมขายในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าชั้นนำมาหลายปีนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียนะฮะคิงพาวเวอร์นะครับแล้วก็สยามพารากอนเทอร์มินอลผมก็ไปออกอีเวนต์ด้วยนะครับเทอร์มินอล21เพราะฉะนั้นลองเปิดใจดูครับผมมี50 SKU นี่เป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะเป็นหนึ่งในนั้นที่เราจะเปิดใจกันนะครับเป็นครีมทามือราคาคุ้มค่าลองเข้าไปดูนะครับลองเปิดใจการใช้ครีมทามือที่เป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีพวกสารเคมีต่างๆเป็นสารสกัดจากธรรมชาติพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada TikTok Facebook นะครับ CHOL ครีมทามือจากชนโรมาทีนะครับแบรนด์ของผมลองดูนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะท่านไตรรงค์ครับวันนี้เองนะครับท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยนะฮะก็คือรองหนึ่งนี่นะครับหอบหลักฐานปึกใหญ่เลยคุณผู้ชมครับกว่า200แผ่นเข้ายื่นต่อวุฒิสภาเป้าหมายคือร้องเรียนให้ตรวจสอบบิ๊กโจ๊กและกรรมการปปชที่เกี่ยวข้องกับปมสินบนครั้งนี้นะครับเจ้าตัวเปิดใจยอมรับว่าจุดแตกหักคือการถูกบีบให้เป็นแพะรับบาปในคดีทองคำ200 บาทและความขัดแย้งรุนแรงตอนแถลงข่าวคดีเว็บพนัน BNK Master ที่ไปพาดพิงถึงอดีตผบตรโดยไม่มีหลักฐานจนทนไม่ไหวต้องออกมาแฉครับซึ่งงานนี้วุฒิสภารับลูกแล้วนะครับชี้ช่องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 236 หากเรื่องไปถึงประธานศาลฎีกาและศาลรับคำร้องเมื่อไหร่แล้วก็กรรมการปปชคู่กรณีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเลยนะฮะงานนี้สะเทือนตึกสนามบินน้ำแน่นอนโอ้โหเรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆคุณผู้ชมครับขอบคุณนะฮะสำหรับคอมเมนต์ต่างๆที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับและผมเชื่อว่าเรื่องนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะให้ถึงชั้นศาลแหละอย่างที่ท่านไตรรงค์นะครับได้ตั้งคำถามว่าเอ๊ะประชาชนอยากจะเห็นไหมขึ้นถูชั้นศาลผมคือขออภัยนะเราไม่ได้ทำโพลตรงนี้เพราะว่าพอระบบตรงนี้มันทำโพลนี้ไปแล้วมันก็ได้ยิงยาวเดี๋ยวโอกาสหน้าแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนะอยากจะเห็นเรื่องนี้ไปถึงชั้นศาลให้ศาลท่านตัดสินจากเพราะว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยหลักฐานมันต้องมาจากทั้งสองฝั่งทุกอย่างต้องขึ้นไปทั้งหมดแล้วไปสู้กันด้วยแล้วก็จะได้ยุติกันโดยที่ไม่ต้องมีข้อโต้แย้งนะครับเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเวลามีคดีความใดก็ตามเนี่ยไปยุติที่ศาลเนี่ยทุกคนก็จะรับถ้าอย่างนี้เอานิดเดียวคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับพิมพ์ง่ายๆได้ไหมฮะอยากกับไม่อยากถ้าอยากให้เรื่องนี้ไปถึงศาลแล้วให้ศาลเป็นคนตัดสินพิมพ์คำว่าอยากถ้าไม่อยากให้ศาลตัดสินคือหมายถึงว่าเราจะตัดสินกันเองตรงนี้แล้วบอกให้บิ๊กโจ๊กถูกกลั่นแกล้งคุณก็พิมพ์คำว่าไม่อยากดูนะครับที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้อยากให้ลองพิมพ์กันมาถึงแม้ไม่ได้โหวตเนี่ยลองพิมพ์กันมานิดนึงได้ไหมครับให้เวลาสัก 2-3 นาทีจะได้ดูนะครับว่าเสียงส่วนใหญ่ที่พิมพ์กันเข้ามาเนี่ยอยากกับไม่อยากเพราะผมเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะท่านพูดตรงๆนะก็เป็น FC ของท่านบิ๊กโจ๊กอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเราไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วผมก็ไม่ได้อคติกับท่านบิ๊กโจ๊กมีหนำซ้ำผมยังถูกตั้งคำถามด้วยแหละว่าผมอยู่ทีมบิ๊กโจ๊กก่อนหน้านี้เพราะท่านออกรายการก็หลายครั้งนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ท่านได้พูดแล้วผมไม่ปฏิเสธนะว่าที่ผ่านมาเวลาคดีชาวบ้านที่เราทำใช่ไหมคุณโบแล้วเรามีประเด็นปัญหาต่างๆที่ติดขัดเรื่องของตำรวจเนี่ยเราก็โทรหาท่านจริงๆเราโทรหาตำรวจทุกนายนะครับแต่ว่าได้รับการตอบสนองจากท่านบิ๊กโจ๊กเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าข้างท่านถ้าท่านทำผิดท่านก็ต้องยอมรับกรรมเพราะผมก็พูดกับท่านตรงๆเหมือนกันว่าท่านโจ๊กครับสิ่งที่ท่านพูดนี่ท่านรับผิดชอบในสิ่งที่พูดนะถ้าสมมุติเกิดมีพยานหลักฐานท่านผิดก็คือผิดจริงนะท่านบอกได้เลยเต็มที่ไม่ว่ากันนะครับอยากไม่อยากนั่นแหละอยากเห็นทั้งสองฝ่ายครับก็แสดงว่าอยากเห็นทั้งสองฝ่ายออกมาให้ข้อมูลถูกนะฮะ
อยากครับอยากค่ะอยากค่ะโอ้ยอยากอยากหมดเลยเนี่ยมีคนพิมพ์ไม่อยากไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับผมไม่แขวนท่านละฮะแต่อยากรู้ว่ามีไม่อยากบ้างไหมฮะอุ้ยเนี่ยท่านให้ดูท่านก็เห็นตรงนี้นี่ใช่ไหม เห็นครับเห็นครับ เนี่ยอยากแฟร์ดีค่ะถูกฮะถูกครับอยากเห็นความจริงไปจบที่ศาลถูกฮะถูกครับอยากครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับ นี่เห็นเม้นตัวเองไหมนี่เราขึ้นนี่คือจอ Brain Tech Tri Screen นะฮะโฆษณาต่อเลยนี่เห็นไหมอันนี้คือ4หน้าจอนะเนี่ยจริงๆนี่เป็นอีก1จอนะฮะตรงเนี้ยข้างหน้าเป็นอีก1จอนะครับเพียงแต่ว่าเราใส่โลโก้จริงๆเราสามารถที่จะคิดดูนะเวลาใครที่เป็นเกมเมอร์หรือก็เล่นหุ้นหรือดู YouTube แล้วก็แชทแล้วก็ทำงานเนี่ย4หน้าจอนี่เมามันมากเลยนะครับแฟร์ดีครับอยากครับขอบคุณมากครับที่พิมพ์กันเข้ามานะฮะเราไปดูผลโหวตกันนิดนึงนะครับผมถามว่าลูกน้องเก่าแฉบิ๊กโจ๊กหมดเปลือกคุณเชื่อหรือไม่เอาขึ้นมาครับเชื่ออยู่ที่ 49% หมายถึงว่าเชื่อลูกน้องเก่าก็คือท่านภาคภูมินะฮะไม่เชื่ออยู่ที่ 31% ไม่แน่ใจอยู่ที่ 20% นะครับเพราะฉะนั้นเอาตรงๆก็คือยังสูสีอยู่นะฮะยังใกล้เคียงอยู่แต่ว่าถ้าตรงเนี้ยเชื่อมากกว่าไม่เชื่อแต่ไม่แน่ใจอีก 20% ตรงนี้แหละครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะให้ถึงชั้นศาลมันจะได้จบ แฟร์ดีครับ จะได้จบไปเลยไม่ต้องมานั่งกังวลใจนะครับ ครับ เรียบร้อยไปแล้วครับคุณโบ ขอบคุณ ต ครั อบ นนี้นะครับเอาละขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามขายของเนียนๆใช่แล้วฮะผมขายของอย่าลืมนะฮะช่วยกันแชร์ด้วยนะครับว่าถกไม่เถียงตอนนี้อยู่ที่ช่องวัน 31 แล้วนะครับช่องวัน 31 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 15:45 นาทีจนถึง 16:30 นาทีทางทีวีนะครับแล้วเรามาต่อกันออนไลน์แบบนี้และนอกเหนือจากนั้นครับเรายังมีรีรันอยู่นะครับไปต่อที่ GMM ด้วยนะฮะ GMM ช่อง 25 6 โมงตรงครับ 18 นาฬิกานะครับยาวๆไปนะฮะก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆของรายการถกไม่เถียงและแฟนๆของช่องวัน 31 รวมถึงช่อง GMM 25 ด้วยนะครับวันนี้อันนี้เอาต่อแล้วท่านนิดเดียวฮะท่านไต่ลงแป๊บเดียวอันนี้คือยังไงสแกนเคียวโค้ดหน้าจอแล้วอยู่ไหนอะเสื้อมาดิเร็วทีมงานของผมนี่สุดยอดเลยผมบอกให้น่ารักที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั้นท่านไต่ลงทีมงานของผมนี่ยิ้มตลอดแล้วมันทำให้ผมยิ้มอารมณ์ดี ครับ นึกออกไหมฮะทำงานต้องขอบคุณคือเรามาบ้านหลังใหม่เนาะแล้วก็พี่ๆน้องๆของช่องวัน 31 น่ารักมากทุกคนเลยนะฮะทุกฝ่ายตัดมาเลยเดินตัดมาเลยเธอ เดินมาทางนี้เลยเธอไม่ต้องอายเธอโชว์ตัวหน่อยน้องมะเหมี่ยวของผมนะฮะนี่น้องมะเหมี่ยวกลัวอะไรถ้าใครที่ดูหมาป่าเกมหมาป่าและเกมครูโค่นอำนาจแล้วจะมีเสียงผู้หญิงนะครับที่เป็นโมเดเลเตอร์คือน้องเหมี่ยวคนนี้เมื่อกี้นี้นะครับนี่เสื้อแบบนี้ครับท่าน ครับ นี่คือเสื้อถกไม่เถียงครับเป็นเสื้อประวัติศาสตร์เพราะเรามีจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นสแกน QR code นะครับลุ้นรับเสื้อรุ่นประวัติศาสตร์นี่นะฮะนี่คือข้างหน้าแล้วนี่คือด้านหลังครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับเราเริ่มรายการตั้งแต่ปี 2021 นะฮะนี่มองด้วยตาเนื้อสวยไหมอ่ะ สวยครับ สวยไหมฮะท่านอัด สวยครับ ชื่อเล่นของท่านไตรรงค์คือท่านพี่อัดนะฮะอัดท่านอัดนี่นะโอเคนะเพราะฉะนั้นสแกน QR code หน้าจอมาตรงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามวันนี้ต้องขอบคุณท่านไตรรงค์ผิวพรรณเป็นอย่างสูงเลยนะครับท่านรองเจรตำรวจแห่งชาติและท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่มาสร้างความกระจ่างผมเชื่อว่าที่ท่านพูดนะผมเชื่อว่าสังคมต้องการก็คือให้ไปจบกันที่ศาลเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ครับ ไม่มีอคติแน่นอนนะครั และ บ ที่สำคัญที่สุดเป็นธรรมต่อสังคมด้วยครับ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ควรมีบทยุติที่ทุกคนต้องยอมรับและเป็นบรรทัดฐานครับ วันนี้กราบขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ